นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากกล้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ครับยังคงเกาะติดสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับคืออย่างนี้ฮะทางด้านของกัมพูชาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับโดยเฉพาะคุณฮุนเซนนะบอกว่าประเทศของเขาตอนนี้โอ้โหกิจการดีเศรษฐกิจดีงานเงินเพียบเราใช้จ่ายเราไม่ต้องใช้เงินไทยไม่ต้องพึ่งหวังสินค้าไทยเราใช้สินค้าของเราเองแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวใช่ไหมครับว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งนะในพื้นที่แห่งหนึ่งก็คนงานก็ลุกฮือขึ้นมานะมาประท้วงบอกเฮ้ยสวัสดิการของฉันทำไมไม่ได้เพิ่มสักทีเงินเดือนก็ไม่ได้เพิ่มนั่นคือ1สัญญาณแล้วนะครับล่าสุดนะฮะที่ประเทศไทยเองเราก็สามารถที่จะจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบเข้ามาได้นะจากกัมพูชาไหนว่าเศรษฐกิจดีไงครับคุณฮุนเซนกลับมาทำไมล่ะครับแล้วทำไมต้องรอบๆกลับมาคุณผู้ชมครับนี่คือประเด็นหลักๆที่จะคุยกันวันนี้แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น MOU 43 MOU 44ยังต้องทำความเข้าใจกับมันอีกเยอะนะฮะสุดท้ายประชาชนก็ยังถามเข้ามาในไลน์Open Chatผมเห็นนะที่ทักกันเข้ามาคุยกันเข้ามาเนี่ยมีการคุยกันว่าสุดท้ายให้ตกลงมันดีหรือไม่ดีหรือควรยกเลิกหรือไม่ยกเลิกวันนี้เอาอย่างนี้แล้วกันฮะคุณผู้ชมครับท่านนี้นะฮะท่านจริงๆเป็นนายกสมาคมภูมิภาคศึกษาและอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแต่ท่านวันนี้มาในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาข้อดีข้อเสียการยกเลิก MOU 2543 และ MOU 2544 เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาครับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวณินทร์นะครับสวัสดีครับอาจารย์เจตครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอาจารย์ดุลยภาคนี่คือเป็นกรรมาธิการนะฮะแต่ในเวลาเดียวกันอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการด้วยแหละผมกำลังสงสัยตกลงมันคืออะไรอย่างเดียวกันหรือเปล่าฮะเลยมันครับก็กรรมาธิการมีทั้งหมด25ท่านนะครับก็จะมีบางท่านเป็นประธานเป็นรองประธานแล้วก็ที่เหลือก็เป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีประธานที่ปรึกษาจัดสรรกันประมาณนี้ครับออกแล้วศึกษาเรื่องของ MOU 4344ว่าข้อดีข้อเสียไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้ก็มีความก้าวหน้าตามลำดับนะครับล่าสุดก็เพิ่งไปลงพื้นที่มาที่จังหวัดตราดเกาะช้างเกาะกูดไปดูหลักเขตแดนที่73นะครับก็เขตแดนที่73เนี่ยมันมีความหมายมากนะครับคุณทินเนื่องจากว่าเวลาปักหลักเขตแดนมันจะมีเสามีหมุดเขตแดนหลักที่1เนี่ยอยู่ที่ภูสิงห์ศรีสะเกษใช่ไหมครับแล้วก็ไล่เรียงจากชายแดนศรีสะเกษมาสุรินทร์มาบุรีรัมย์โค้งมาถึงสระแก้วจันทบุรีตราดตรงแนวเทือกเขาบรรทัดพอสุดปลายแหลมนะครับตรงแหลมสารพัดพิษที่จังหวัดตราดเนี่ยก็จะเป็นการปรากฏตัวของหลักเขตที่73ก็คือเป็นจุดสิ้นสุดของเขตแดนทางบก798กิโลเมตรและเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นเขตแดนทางทะเลนะครับเพราะว่าลากจากหมุดตรงนี้ลงไปที่อ่าวไทยดังนั้นหลักเขตที่73จึงสัมพันธ์กับทั้ง MOU 43ทางบกและ44ทางทะเลและนี่ก็คือภาพที่อาจารย์ดูในภาคลงพื้นที่ไปใช่ไหมฮะโอ้ครับนี่แถวเกาะช้างครับน้ำใสเย็นสวยเลยครับแล้วก็ไปเกาะกูดมาเกาะกูดก็สวยจริงๆนะครับอาจารย์ยืนให้เห็นว่าผมก็ไปนะครับผมยืนอยู่ตรงนี้เอาอย่างนี้เอาตรงๆก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์เจตเพราะอาจารย์เจตเคยพูดประเด็นเรื่องของ MOU 4344ก่อนหน้านี้ผมเข้าใจว่าอาจารย์เจตเนี่ยจุดยืนค่อนข้างชัดเจนก็คือยกเลิกไปซะนี่คืออาจารย์เจตนะเดี๋ยวให้อาจารย์เจตขยายเพิ่มเติมนะครับแต่อาจารย์ดุลยภาคมองว่าศึกษามาถึงตอนนี้อาจารย์พอเข้าใจถ่องแท้ยังครับว่า4344เราควรจะยกเลิกคงอยู่หรือปรับปรุงหรือยังไงครับโอ้ผมกราบยอมรับโดยตรงว่ายังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยครับขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยก็สนใจประเทศเพื่อนบ้านนะครับศึกษากัมพูชาการเมืองระหว่างประเทศแต่ว่าพอมาเจอเรื่อง MOU 4344เนี่ยก็ต้องอาศัยความรู้จากนักกฎหมายระหว่างประเทศต้องไปฟังความเห็นจากอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศไปฟังความเห็นกับท่านเจ้ากรมแผนที่ทหารไปฟังความเห็นจากนักวิชาการซึ่งมีความเห็นการอธิบายที่น่าสนใจแตกต่างกันไปหลายเฉดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาสร้างเกณฑ์ขึ้นมาครับคุณทินว่าจะทำยังไงเวลาเราพิจารณาทางเลือกว่าจะยกเลิกทั้ง2ฉบับยกเลิกฉบับหนึ่งไม่ยกเลิกฉบับหนึ่งนะครับหรือถ้าไม่ยกเลิกแล้วปรับปรุงได้ไหมในบางข้อหรือถ้าไม่ยกเลิกแล้วนะครับไปทำ MOU ใหม่เนี่ยเป็นกลยุทธ์ต่อยอดแอดขึ้นมามันจะได้ไหมมันมีหลายช่องทางมากนะครับผมเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีต้องสารภาพตรงๆว่าผมเนี่ยเห็นว่า
ก็ถ้าเราไม่ยกเลิก MOU 4344แต่ปรับปรุงบางส่วนมันจะได้ไหมแต่ว่านี่ผมก็ไปฟังท่านสวฟังผู้เชี่ยวชาญฟังท่านอาจารย์เจตหลายๆท่านผมก็ว่าเอ๊ะหรือว่ายกเลิกมันก็ดีเหมือนกันนะหรือจะยังไงเนี่ยคือมันจะต้องใช้เวลาศึกษากันสักนิดหนึ่งเอาเป็นว่าสรุปอย่างนี้ว่าในชั้นกรรมาธิการตอนแรกตั้งต้นว่าระยะเวลา90 วันนะครับนี่คือกรรมาธิการวิสามัญพอ90 วันปุ๊บเนี่ยก็ต้องสลายตัวไปแต่ปรากฏว่าเฮ้ยขอขยายเดือนนึงแล้วอาจจะขยายมากกว่านั้นเนื่องจากกรรมาธิการเห็นว่าเวลาสั้นไปศึกษาไม่พอก็เลยต้องขอเวลาขยายเวลาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับคอมเมนต์ใน YouTube หรือออนไลน์โอเพนแชทที่ของบ้านถกไม่เถียงนะครับเห็นไหมฮะนี่ขนาดระดับอาจารย์นะฮะแล้วผมเชื่อว่ากรรมาธิการนี่คือคงจะมีผู้เชี่ยวชาญระดับตัวท็อปอยู่หลายท่านเลยนะครับหลายท่านหลายอาชีพและอาจารย์เรือพายยังมาบอกเลยนะเฮ้ยโอ้จะยกหรือไม่ยกนี่คือรายละเอียดมันเยอะมากขนาดนั้นแล้วต้องศึกษาเพิ่มเติมต้องขยายเวลาอีกแล้วประชาชนอย่างเราล่ะครับอาจารย์เจตด้วยความเคารพนะฮะที่บอกว่าเนี่ยเอาประชาชนประชามติลงเสียงหน่อยสิว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกผมถึงบอกตั้งแต่วันแรกที่พอได้ยินข่าวนี้คือไม่ได้บอกว่ารัฐบาลจะยืนยันว่าจะทำประชามติในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าแนวคิดตรงเนี้ยมันทำให้ผมกลับมาในสิ่งที่ผมพูดวันแรกนะครับโอ้โหเราจะเข้าใจ MOU 4344อย่างลึกซึ่งจริงเนี่ยมันใช้เวลานานแต่อาจารย์เจตมาวันแรกแล้วบอกว่ายกเลิกมันไปเลยอาจารย์ยังยืนอยู่ตรงนี้ป่ะยืนจุดนี้ป่ะครับยืนยันอย่างนี้ครับคุณทินคืออาจารย์ดุลยภาคเนี่ยท่านอธิบายแบบน่ารักนะครับอธิบายน่ารักนะผมอาจจะอธิบายแบบไม่น่ารักแต่ว่าท่านพูดถูกคือไม่มีใครจะสามารถบอกว่าเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ต้องขออภัยคุณชวนหลีกภัยนะครับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในตอนที่ทำ MOU แต่ละฉบับนะครับคุณชายสุขุมพันธ์นะครับอาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทยซึ่งเป็นผู้ลงนาม MOU แต่ละฉบับนะครับผมก็ไม่เชื่อว่าวันนี้สามารถจะตอบได้ว่าเอาอย่างไรดีแต่การที่เราจะบอกว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงๆมันเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับแล้วมันเป็นเจตจำนงสมมุติว่าเป็นเจตจำนงของผมเป็นยุทธศาสตร์ของผมบอกยกเลิกไปแต่ตัวผมเองจะวัดความเป็นประเทศไทยไม่ได้มันต้องเป็นเจตจำนงของประเทศไทยเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยทีนี้พอเราบอกว่าเจตจำนงของประเทศไทยยุทธศาสตร์ของประเทศไทยจะเป็นเจตจำนงของใครยุทธศาสตร์ของใครทำไมเขาไปเขียนเรื่องของหนังสือสัญญาเอาไว้ในหมวดรัฐมนตรีล่ะเขาไปเขียนไว้ในหมวดคณะรัฐมนตรีเพราะว่าหนังสือสัญญาต่างๆมันจะเริ่มจากคณะรัฐมนตรีทำไมเริ่มจากคณะรัฐมนตรีก็คณะรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารชื่อก็บอกอยู่แล้วก็ทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินถูกไหมครับอยู่ภายใต้ระบบรัฐสภาก็คือมีสภาเป็นคนคุมถ้ามันมีหนังสือสัญญาอะไรที่มันหนักหนาจะต้องมีการตัดสินใจแทนปวงชนชาวไทยก็ต้องใช้รัฐสภาซึ่งเอาทั้งสองสภาไม่ใช่แค่สภาผู้แทนราษฎรต้องมีวุฒิสภาด้วยไม่ใช่เพียงแต่ฝ่ายบริหารแต่ยังไงก็ต้องเริ่มจากฝ่ายบริหารดังนั้นเจตจำนงก็ต้องเป็นเจตจำนงฝ่ายบริหารต้องไปคิดไปพิจารณามาแล้วมานำเสนอกับประชาชนถึงมีกรรมาธิการนี่ถึงมีกรรมาธิการวิสามัญแต่กรรมาธิการวิสามัญนี่เป็นกรรมาธิการวิสามัญของสภานะครับไม่ใช่ของฝ่ายบริหารนะที่นี่สมมุติสภาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ไว้ใจฝ่ายบริหารมีหลายประเทศก็ทำแบบนั้นคือฝ่ายบริหารกำลังดำเนินการอยู่ฝ่ายสภาก็บอกว่าฉันไม่ไว้ใจฝ่ายบริหารในฐานะที่ฉันเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งระบบรัฐสภานะแม้กระทั่งระบบประธานาธิบดีรัฐสภาก็เคยทำเรียกมาคุยซิประธานาธิบดีเธอส่งคนของเธอมาคุยกับฉันหน่อยว่าเรื่องนี้มันจะไปไกลเพราะมันจะผูกพันประชาชนทั้งหลายและมันอาจจะมีโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2-3 เรื่องครับที่เขาถือมากคือ1ต้องทำให้เรามาออกกฎหมายเป็นประการหนึ่งประการใดและบรรดากฎหมายเหล่านั้นอาจจะกระทบนะครับถึงความเป็นอยู่ถึงเศรษฐกิจถึงสถานะหลายประการของประเทศอันนี้เนี่ยเธอต้องมาคุยกับสภาแล้วล่ะอันที่2กระทบถึงการใช้เขตอำนาจเขตอำนาจหมายความว่าทั่วผืนปฐพีที่เป็นดินแดนของประเทศหนึ่งประเทศใดประเทศนั้นย่อมสามารถกำหนดได้ว่าฉันจะให้ประชาชนที่อยู่เป็นประชาชนของฉันทำแบบนี้คนทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในประเทศฉันจะให้ทำแบบนั้นนี่คือเขตอำนาจสุดท้ายสำคัญมากที่พูดกันอยู่ตลอดเวลาคืออาณาเขตทั้งบกและทะเลสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่สภาเขาไม่ยอมดังนั้นเนี่ยถ้าจะกำหนดเจตจำนงแล้วมันมีเรื่องกระทบสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฝ่ายบริหารจะทำเองลำบากฝ่ายบริหารต้องไปถามสภาแล้วถ้ามันเกิดยุทธศาสตร์เช่นสมมุตินะว่าตอนนี้มี MOU 4344ในเชิงยุทธศาสตร์ถ้ามี MOU 4344ต่อไปผลดีคืออะไรคุยกันทำความเข้าใจกันปักเขตกันไปแบบที่อาจารย์ดุลยภาพบอกพอไปถึงเขตที่73ใช่หรือไม่รู้นะพอพ้นจากเขตที่73ไปทางทะเล
จะเป็นอย่างไรใช่หรือไม่รู้นะทีนี้ลองมาดูว่าทั้งหมดทั้งมวลเราไว้ใจสถานการณ์ได้หรือไม่ว่าท้ายที่สุดเมื่อปักปันกันไปเมื่อจะสรุปกันทุกอย่างจะสงบลงตัวจะเป็นมิตรต่อกันเกิดสันติภาพถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าก็พูดคุยกันไปถูกไหมแต่ถ้ามันรบพุ่งกันอยู่ตลอดเวลาตรงเนี้ยที่บอกเชิงยุทธศาสตร์ก็คือว่าตอนนี้เราถอนความสัมพันธ์ทางการทูตลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตถูกไหมเราถอนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจลดระดับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจถูกไหมครับเป็นยุทธศาสตร์ก็คือต้องถอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการมีหนังสือสัญญาหรือการมี MOU นะครับไอ้บันทึกความเข้าใจกันเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระดับที่ถือได้ว่าคุยกันได้แต่ถ้าเราบอกว่าคุยกันไม่ได้ก็เลิกเพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่ได้ลงลึกไปในเนื้อหานะเราดูแต่ว่าเจตจำนงของประเทศคืออะไรถูกไหมครับยุทธศาสตร์ของประเทศคืออะไรถ้าเรามองแบบนี้นะแล้วรัฐบาลกล้าตัดสินใจอย่าลืมนะครับว่าผมแสดงจุดยืนผมชัดเจนถูกไหมพรรคภูมิใจไทยก็เคยแสดงจุดยืนของท่านชัดเจนในตอนที่ท่านเป็นฝ่ายค้านถูกไหมพอมาถึงวันนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นฝ่ายรัฐบาลจุดยืนนั้นของท่านอยู่ที่ไหนตอนที่ท่านเป็นฝ่ายค้านจุดยืนผมก็เป็นแบบนี้ตอนนี้ท่านเป็นรัฐบาลจุดยืนผมก็เป็นแบบนี้แต่จุดยืนท่านคืออะไรอย่าบอกว่าตอนเป็นพรรคฝ่ายค้านไม่ได้คิดแจ้งแทงตลอดจะบีบคั้นแต่ให้รัฐบาลเขาทำแต่พอมาเป็นรัฐบาลต้องคิดแจ้งแทงตลอดแบบนี้ก็ตายสินั่นแปลว่าคุณไม่เป็นธรรมกับฝ่ายรัฐบาลนะตอนนั้นน่ะที่คุณไปกดดันเขาจะเป็นใครเขาจะดีไม่ดีนะถูกผิดดีเลยว่ากันอีกทีมันคนละเรื่องแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านแล้วคุณอยู่ในสภาร่วมกันกับเขาแล้วคุณกดดันเขาให้ยกเลิกพอคุณมาเป็นฝ่ายรัฐบาลคุณบอกเดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วตอนนั้นคุณกดดันเขาคิดบ้างไหมว่าเขาก็ต้องตัดสินใจลำบากพอมาวันนี้คุณจะบอกคุณตัดสินใจยากเหรอเขายังไม่ได้ตัดสินใจก็เลยมีนั่นนี่ไงกรรมาธิการแต่พามาศึกษาตอนนั้นคุณอ่ะจุดยืนตอนนั้นคุณชัดเจนมากยกเลิก MOU 43 44อ่ะแล้วทำไมมาตอนนี้ต้องมาศึกษาถ้ามันมีจุดยืนอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะแปลว่าคุณต้องควรรู้แล้วถูกไหมคุณไปผลักดันรัฐบาลบอกให้ยกเลิกอ่ะคุณไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่คุณไปบอกให้เขายกเลิกคุณเอาอะไรไปบอกให้เขายกเลิกแปลว่าคุณต้องศึกษามาระดับหนึ่งอ่ะมาวันนี้คุณกลับมาบอกว่าไม่ยกเลิกศึกษาดีกว่าคิดดูก่อนยิ่งแย่ไปกว่านั้นคุณจะเอาหลังพิงประชาชนอ่ะแล้วคุณก็บอกไปประชามติอ่ะไอ้นี่คุณไม่เอาเปรียบประชาชนเหรอตกลงคุณจะเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินหรือคุณจะให้ประชาชนทำคุณก็ออกไปถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวใจนะอาจารย์เจตอย่างนี้คุณผู้ชมว่านี่คือแค่หลักการความคิดของอาจารย์เจตแต่เรายังไม่ลงลึกถึงว่า MOU 43มีข้อดีอย่างไรข้อเสียอย่างไรถูกต้องไหมอาจารย์ดุลยภาครวมถึงอาจารย์เจตด้วยเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่นั่นคือประเด็นสำคัญนะอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของเศรษฐกิจของกัมพูชาเองนะตอนนี้ผมว่าเขาคงอาจจะลำบากมากนะอาจารย์ดุลยภาคอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้ในช่วงต่อไปคุณผู้ชมครับและแน่นอนคุณผู้ชมครับเราโปรยหัวข้อไว้อย่างนี้นะฮะยุทธการเสียงผีเขย่าขวัญกัมพูชา เอาละถึงแม้เรื่องตอนนี้ก็คือนะอินฟลูเอนเซอร์ก็ดึงออกแล้วว่าจะไม่เปิดแล้วนั่นก็จบไปแล้วนะครับแต่ในเวลาเดียวกันแอคทิวิตี้หรือกิจกรรมแบบนี้ฮะทั้งสองท่านมองอย่างไรมันควรจะเกิดขึ้นไหมไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือประเทศอย่างอื่นก็แล้วแต่ในที่เขาบอกมันเป็นกระทบสิทธิ์บางคนก็ออกมาคัดค้านบางคนออกมาเห็นด้วยเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับช่วงหน้าขยายกันเต็มๆถกไปเถียงสักครู่เดียวครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน2จอจะไปพออะไรยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screen สายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพลอตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Dry Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Dry Screen รองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง5จอด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัดปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระดีไซน์เรียบหรูพับและใส่กระเป๋าพกพาสะดวกพิเศษจอที่3พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันทีดีขนาดนี้อย่ารอช้ามี2รุ่นให้เลือก14 นิ้ว 19,900 บาทและ16 นิ้ว 21,900 บาท
สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายนลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาทเหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ GreenTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเรากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับอาจารย์โดยภาคนะฮะอาจารย์เจตนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวนำมาฟังความคิดเห็นกันทั้งสองท่านดีกว่านะเมื่อสักครู่นี้เราพอจะทราบถึงจุดยืนของแต่ละท่านในเรื่องของ MOU 4344นะครับผมสรุปนะฮะอาจารย์เจตนี่ชัดเจนว่ายังไงคือยกเลิกไปส่วนเหตุผลที่ยกเลิกเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้ฟังอาจารย์อธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่ายกทำไมในมุมของอาจารย์ต้องยกเลิกส่วนอาจารย์ดูในภาคตอนแรกก็ยอมรับบอกว่าตอนแรกก็เอาง่ายๆคือไม่ต้องยกเลิกหรอกปรับปรุงไหมอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมฮะแล้วแต่พอเข้ามาฟังโอ้โหรายละเอียดมันเยอะเหลือเกินก็ยังไม่สามารถตกผลึกได้จริงๆว่าสุดท้ายในมุมของอาจารย์ว่าควรจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกคราวนี้ข้อดีข้อเสียครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะอาจารย์เจตอาจารย์ดูภาพคือให้เห็นว่าข้อดีข้อเสียของ MOU 4344มันมีอะไรบ้างและสุดท้ายสุดคุณผู้ชมก็จะมีข้อมูลในการประมวลว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยในมุมของเราในมุมฉันควรจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกอาจารย์ดูภาพครับมันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ยังไงยกข้อดีสัก 2-3 ข้อก็ได้ฮะอาจารย์เท่าที่อาจารย์พอจะพูดได้ผมว่าข้อดีหลักๆเลยก็คือมันเป็นหลักยึดเดียวนะครับที่ดึงกัมพูชาให้มาคุยกับเราในความสัมพันธ์แบบทวิภาคีคือเพราะว่ากัมพูชาเขาก็บางอย่างที่เป็นประโยชน์เขาก็มาคุยนะครับในกรอบ MOU นะครับตามหลักทวิภาคีบางอย่างที่ไม่เป็นประโยชน์เขาก็โล่ไปฟ้องศาลโลกนะครับคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติแต่ว่าไทยเราเนี่ยยังมีหลักยึดในเรื่องของ bilateral ทวิภาคีกับเขาเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรนะครับซึ่งมันบางอย่างมันก็สามารถดึงกัมพูชากลับมาอยู่ในวงคุยได้บางอย่างเขาจะออกนอกทะเลก็สุดแท้แต่ว่านี่คือหลักยึดเดี่ยวที่เรามีกับเขาเราผูกเขาได้นะครับอันนี้พอเห็นภาพเหมือนเวลาเราคุยอะไรทำสัญญาอะไรกับใครอย่างน้อยเรามีสัญญาสมมติเราตกลงว่าเราจะซื้อขายที่ดินเลยก็แล้วแต่มันมีสัญญาอยู่ไม่ใช่พูดแค่ปากเปล่าความหมายคือประมาณนั้นว่ามันมีหลักยึดอยู่อันหนึ่งใช่ครับแต่ว่าข้อที่น่ากังวลมันก็คือตกลงไอ้ MOU เนี่ยมันไปยอมรับแผนที่มาตราส่วน1:200,000ของกัมพูชาหรือไม่ใช่ไหมครับซึ่งคือแน่นอนมันมีศักดิ์ของหลักฐานในทางประวัติศาสตร์หรือหลักฐานที่เอามาพิจารณาประกอบใช่ไหมครับส่วนที่สัญญา1904 1907นะครับแล้วก็มีพวกเอกสารบันทึกหรือแผนที่แนบอะไรอย่างเงี้ยก็ลดหลั่นกันไปตามศักดิ์ของมันแต่ว่ามันก็มีแผนที่1:200,000ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งฝ่ายที่ไม่สบายใจก็เห็นว่ามันก็ยังไม่เสด็จน้ำนะมันก็ยังมีการอนุญาตโดยในหรือเปิดเผยบางอย่างหรือเปล่าสุดแท้แต่การตีความว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จาก MOU ตรงนี้เพราะว่ามันรับแผนที่1:200,000นะครับซึ่งของเราเนี่ยจะเป็น1:50,000ใช่ไหมครับสเกลมันต่างกันแต่ทีนี้เนี่ยผมมองว่าปัญหาที่น่าสนใจมันก็คือว่า1ตกลง MOU เนี่ยเป็นแค่ข้อตกลงเฉยๆบันทึกความเข้าใจหรือว่าเป็นสนธิสัญญาในชั้นกรรมาธิการเนี่ยนะครับอาจารย์แล้วก็คุณทินครับผมก็ฟังอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกต.เจ้ากรมแผนที่ทหารผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคต่างๆเขาก็บอกว่ามันเป็นสนธิสัญญาใช่ไหมครับอย่างท่านอาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทยก็บอกว่าเป็นสนธิสัญญาทีนี้พอมาเป็นสนธิสัญญาปั๊บเนี่ยเรายกเลิกฝ่ายเดียวได้หรือไม่หรือว่ามันจะต้องพร้อมกันกับทางกัมพูชาด้วยดังนั้นไม่ว่าจะอะไรเนี่ยท่าทีหรือเจตจำนงของกัมพูชามันเป็นปัจจัยที่จะต้องนำมาพิจารณาประกอบทีนี้ท่าทีของกัมพูชาเจตจำนงของกัมพูชาผมที่ศึกษาเรื่องการเมืองประเทศเพื่อนบ้านผมก็อ่านรัฐธรรมนูญของราชจักรกัมพูชาแล้วก็ไปพบมาตราที่2เลยว่าด้วยอธิปไตยแห่งรัฐเขาเขียนไว้เลยว่าอธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยจะต้องสมบูรณ์แบบตามเขตแดนนะครับที่สัมพันธ์กับแผนที่สเกล1:100,000นะครับนี่คือในรัฐธรรมนูญของกัมพูชาเลยซึ่งจัดทำขึ้นในปีคศ1933ถึง53นะครับก็คือในช่วงที่กัมพูชากำลังก่อรูปรัฐสมัยใหม่กัมพูชาได้รับเอกราชเนี่ยปลายปี1953ไอ้แผนที่1:100,000น่าสนใจเพราะมันคือแผนที่1:200,000นั่นแหละนะครับที่ฝรั่งเศสทำกับสยามแต่ว่ากัมพูชาเขาเอามาแปลงเอามาโมดิฟายให้มันเหมาะสมกับภูมิประเทศจริงในสเกล1:100,000แต่ว่ามันเบสหรืออยู่บนพื้นฐาน1:200,000นี่แหละนะครับ
แสดงว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันไปปรากฏในรัฐธรรมนูญ ครับ ของกัมพูชา แสดงว่ากัมพูชาคงหัวชนฝาเลย ว่ายังไงเนี่ยก็คือจะตกลงกับไทยหรือของประเทศอื่นยังไง ก็คือจะต้องยึดตามนี้ ครับ นะครับ ก่อนนะอาจารย์ก่อนที่จะไปที่อาจารย์1 ต่อ 100,000 แต่เขา modify มาจาก1 ต่อ 200,000 ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ แล้วอันไหนมันแม่นยำกว่าฮะแล้วพอมีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะ ก็1 ต่อ 200,000นี่หยาบที่สุดแล้ว ใช่ไหมครับ1 ต่อ 100,000 ก็จะต้องละเอียดขึ้น แสดงว่า1 ต่อ 100,000 ของเขาอาจจะต้องเสียพื้นที่บางพื้นที่ไปหรือเปล่าฮะหรือผมพยายามจะถามแบบให้เข้าใจง่าย ๆ นะฮะ คือ ว่าถ้าเขายึด1 ต่อ 100,000 เราก็บอกเนี่ยขนาดคุณยังยึด1 ต่อ 100,000 ในรัฐธรรมนูญเลยอ่ะแสดงว่าพื้นที่ที่คุณมาอ้างสิทธิ์กับเราเนี่ย ไม่เสีย อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ยังไม่แน่ใจในข้อนี้ใช่ไหมครับ ครับก็ต้องไปศึกษากันดูอีกทีโดยละเอียดนะครับ แต่ว่า1 ต่อ 100,000 มันจัดทำ1933 ถึง 1953 ทำหลัง แล้วพอกัมพูชาได้รับเอกราชปลายปี 1953 เนี่ยสักพักหนึ่งพระบาทนโรดมศรีหนุก็ฟ้องศาลโลกกับประเทศไทยในกรณีของปราสาทพระวิหาร ครับ แล้วศาลก็สุดท้ายก็ตัดสินโดยใช้แผนที่1 ต่อ 200,000 ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่า1 ต่อ 200,000 เนี่ยกัมพูชาก็คือก็แผนที่ตรงนี้แหละที่เขาใช้เพียงแต่ที่ระบุในรัฐธรรมนูญเนี่ย1 ต่อ 100,000 ก็คือแปลงมาจากตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอเค นะครับ ครับ อาจารย์เจตจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ ง่ายๆอย่างนี้ครับประเด็นที่คุณทินถาม อ่าฮะ นะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบง่ายๆ นิดเดียวทำไม1 ต่อ 100,000 ถึงไม่เสียดินแดน อ่ะ นะครับอาจารย์ดุลยภาพพูดชัดอยู่แล้ว คือถ้ามันเป็นการลดรูป หรือว่าเป็นการใช้มาตราส่วนที่แตกต่างกันจริง 1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 100,000 1 ต่อ 50,000 ย่อมแตกต่างกันนะครับในแง่พื้นที่สมมุติขีดเส้นอย่างนี้2ฝั่งนะครับจะต้องแตกต่างกัน1 ต่อ 200,000 1 ต่อ 100,000 1 ต่อ 50,000 ครับ แต่กัมพูชาเขียน1 ต่อ 100,000 ไปอย่างนั้นเอง แต่จริง ๆ มันคือ 1 ต่อ 200,000 นั่นแหละแบบที่อาจารย์ดุลยภาพพูด แล้วการที่ทำแบบคิดศักราช 1933 ถึง 1953 เนี่ยทำไปเช่นนั้น คุณทินต้องคิดอย่างนี้ว่ากัมพูชามีดินแดนติดต่อกับประเทศอะไรบ้างในโลกนี้ ติดต่อกับฝรั่งเศสเหรอ ไม่ ติดต่อกับอังกฤษเหรอ ติดต่อกับอเมริกาเหรอ ติดต่อกับไทย และติดต่อกับใครอื่น เขาก็ทำเพื่อที่จะชิงความได้เปรียบจากบรรดาประเทศเหล่านี้เท่านั้นแหละ ความได้เปรียบของกัมพูชาอยู่ที่ไหน ความได้เปรียบของกัมพูชานะครับอยู่ที่ข้อแรก อันนี้เอาแค่ MOU 43นะครับ ข้อแรกของ MOU ซึ่งอาจารย์นุ้ยภาพพูดไว้แล้ว มันมี 1.1 1.2 1.3 ถูกไหมครับ 1.1 พูดถึงอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสถูกไหมครับ ปีค.ศ. 1904 นี่นะ อันนั้นเนี่ยเดิมทีใช่ไหมครับ มันบอกว่าเอาสันปันน้ำเป็นตัวกำหนดอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับ Watershed เสร็จแล้วเนี่ยพอไปถึงศาลโลกที่อาจารย์ดุลยภาพพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ศาลโลกแทนที่จะไปเอาไอ้สันปันน้ำกลับไปเอาแผนที่1ระวางชื่อระวางดงรักมา แล้วก็มาบอกว่าเอาตามนี้ กลายเป็นว่าปราสาทพระวิหารซึ่งอยู่ด้านเหนือของสันปันน้ำจะต้องเป็นของไทยนะถ้านับตามสันปันน้ำแต่ไปนับเอาแผนที่1 ต่อ 200,000 แล้วก็เป็นระวางเดียวคือระวางดงรัก ซึ่งไทยไม่เคยยอมรับเลยนะ ไปบอกว่าเนี่ยตามแผนที่ระวางนี้ปราสาทพระวิหารอยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชา โดยไม่ชี้เขตแดนกัมพูชานะไม่ชี้เขตแดนและอธิปไตยเอามาจากไหน เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์นี้มันยังผูกไว้อยู่ถูกไหมครับ ทีนี้เอาล่ะไอ้ตัวที่เป็นโทษสนธิสัญญาต่อมาปีค.ศ. 1907 มันเป็นการแลกกันเอาเกาะกูดมาถูกไหมครับแล้วก็เอาพื้นที่อื่นถูกไหมครับสลับแลกกัน แต่มันไม่ใช่อยู่ดีๆเนี่ยจะมาแลกกันโดยที่ไม่คำนึงถึงไอ้ตัวอนุสัญญาปีค.ศ. 1904 เพราะมันเชื่อมกันไอ้ 1.3 นี่แหละอันตรายเพราะไปพูดถึงบรรดาแผนที่ทั้งหลายไอ้แผนที่นี่แหละครับประวัติศาสตร์ความเป็นมามันมีอยู่เดิมถูกไหมแล้วด้วยวิถีทางแบบที่กัมพูชาทำแบบที่อาจารย์ดุลยภาคอธิบายครับไอ้1 ต่อ 100,000 มันคือ1 ต่อ 200,000เราจะต้องมาใช้ไอ้แบบเดิมทำไมและพูดก็พูดนะคุณทินผมไม่อยากจะพูดแบบหยาบคายนะอย่ามาคุยกันแบบทาสกับไทยนี่หมายความว่าสละไอไม้มาลายทอทหารนะฟรีสเตทกับ slave state ถ้ากัมพูชายังคงคุยสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอนุสัญญาสยามฝรั่งเศสนะเข้าใจไหมมันมีคำว่าฝรั่งเศสมันคือ slave state เราต้องการคุยกับ free state ไทยนี่คุยได้มาตลอดจะเป็นสยามหรือจะเป็นไทยเพราะเราเป็น free state มาตลอดตอนคุยกับฝรั่งเศสเราก็เป็น free state ถึงจะเป็น free state แต่กัมพูชาคือกัมพูชาตอนนั้นเป็นทาสเป็นผมได้บอกอะถ้าพูดหยาบคายเป็น slave state แต่ถ้าเกิดพูดแบบเขาพูดกันทั่วไปก็คือว่าเป็นเมืองขึ้น
เมืองขึ้นถูกไหมแต่ผมไม่รู้ว่า colonize ท่ากับเมืองขึ้นcolonize โอเคเป็น colony ถูกป่ะที่ที่คุณจะพูดในฐานะอะไรถ้าคุณจะพูดในฐานะ free state คุณไม่ต้องพูดสนธิสัญญาฝรั่งเศสไม่ต้องพูดอนุสัญญาฝรั่งเศสดิถ้ามันมีวิถีทางในการทำแผนที่แบบใหม่ไอ้แบบที่เรียกว่าไลด้าถูกไหมก็เลิก43ถูกไหมแล้วก็มาคุยไลด้ากันก็มาคุยถูกไหมแล้ว44เนี่ยนะ44ยิ่งแย่ไปใหญ่ปีพุทธศักราชนี่มาพุทธศักราชนะพุทธศักราช2515อยู่ดีๆลอนดอนก็ขีดเส้นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวถามอาจารย์ดุลยภาคได้ขีดเส้นอะไรก็ไม่รู้ตามใจบอกฉันจะขีดแบบเนี้ยแต่เขาไม่ได้อยู่ดีๆขีดเอาแต่ตามใจแต่แค่ว่าไม่มีอะไรนะเพราะในไอตัวอนุสัญญากับสนธิสัญญาที่เราพูดกันถึงเนี่ยนะมันบอกไว้ไงว่าเวลาเล็งจุดสูงสุดของอะไรของเกาะกูดเขาแทนที่จะเล็งเฉพาะเกาะตรงจุดสูงสุดเพื่อที่จะขีดเส้นในทะเลนะเขาผ่ากลางเกาะกูดเลยอ่ะแล้วพอผ่ากลางเกาะกูดเสร็จเขาบอกว่ากูจะนับแบบเนี้ยใช่ไหมล้นเกล้ารัชกาลที่9ได้ทรงมีพระบรมราชโองการปีพุทธศักราช2516เป็นไปตามกฎหมายทะเลกฎหมายระหว่างประเทศ Law of the Sea ทุกอย่างทุกประการแล้วปรากฏว่าใน MOU 44ตอนรัฐบาลคุณทักษิณเป็นนายกเอา2อันนี้มารวมกันเนี่ยคุณทินนึกออกไหมว่าไอ้คนนึงขีดผิดอ่ะไอ้คนนึงขีดถูกแล้วเอามารวมกันพอรวมกันเสร็จดันบอกว่าไอ้ด้านบนเนี่ยนะเป็น area to be delimited คือเป็นพื้นที่ที่จะมาปักปันกันไอ้ด้านล่าง area to be developed joint developed ด้วยนะพัฒนาร่วมแล้วคุณทักษิณซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในตอนนั้นถูกไหมตอนที่มาพูดบนเวทีแบ่งกัน50-50สิเอามันมาจากไหนอะทั้งหมดเหล่านี้ไงเราไม่เอาการเมืองมาพูดนะแต่เราเอาแค่ตัวหนังสือสัญญา2ฉบับนี้ที่อาจารย์ดุลยภาคพูดเนี่ยมันเป็นสนธิสัญญาตามอนุสัญญาเวียนนาตามอนุสัญญาเวียนนาว่าด้วยการทำสนธิสัญญานะครับซึ่งในนั้นเนี่ยมันก็จะมีแจงเลยว่าอนุสัญญาเป็นยังไงเลยว่าถ้าเอาตามกฎหมายไทยสูงสุดคือรัฐธรรมนูญมันก็คือหนังสือสัญญาเพราะฉะนั้นคุณจะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันก็คือหนังสือสัญญาแสดงว่าเรายกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับได้สิครับมันก็ต้องไปดูไงว่าอนุสัญญาเวียนนาที่จะยกเลิกทำไงสมมุตินะเราก็ไปดูดิข้อบทหรือมาตราที่56ถูกไหมครับว่าจะยกเลิกยังไงหรือว่าเราจะดู60นะหรือว่าเราจะดู62ถูกไหมทั้งหมดที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยง่ายๆ56คืออย่างนี้ไม่ได้เขียนเอาไว้ไม่ได้เขียนเอาไว้จะเลิกยังไงแต่มันมีนัยยะว่าเลิกได้ก็เลิกได้ถูกไหมแต่ถ้าเป็น60มีประเทศหนึ่งใดที่เป็นคู่ภาคีในทวิภาคีนั้นที่ละเมิดต่อการทำความตกลงหรือทำหนังสือสัญญานั้นหรือทำสนธิสัญญานั้นหลายรอบนะอาจารย์ก็ยกเลิกได้ถูกไหมหรือ62มีสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปจนกระทั่งไม่สามารถจะยืนยันในเรื่องเดิมให้เป็นเหมือนเดิมได้ก็เอาไหนก็ได้เนี่ยทั้งสำหรับผมนะ56 60 62ได้หมดจะเอายังไงถูกไหมครับก็ยกเลิกไปและแถมไม่พอที่คนบอกว่าไม่ได้ถ้ายกเลิกไปนะจะถูกลากไปต่างประเทศไปสารโลกอะไรเนี่ยถ้ายกเลิกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปิดช่องให้กับประเทศที่3เข้ามาแทรกแซงกันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะด้วยความเคารพเพราะตอนนี้เขาบอกว่าต่างประเทศไม่กล้าแทรกแซงเพราะอะไรเพราะเขาบอกเฮ้ยมันบาลานซ์โรคุณมีทวิภาคีคุณก็ไปคุยกันเอง2เจ้าดิเราไม่มายุ่งเกี่ยวแต่ถ้าไม่มี MOU 43ปั๊บเอาละคราวนี้ล่ะมือที่3ประเทศที่3ประเทศที่4ก็เข้ามาใช่หรือไม่คุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับและยังมีประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจในพม่าไม่โทษทีฮะเศรษฐกิจในกัมพูชาผู้ปิดประเทศแล้วเดี๋ยวงานเข้าเศรษฐกิจในกัมพูชานะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาจารย์ดุลยภาควิเคราะห์กันนิดนึงนะสักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับดั้งเดิมวัตถุดิบกุ้งเนี่ยในตำบลนี้มันล้นตลาดจะทำยังไงดีถึงจะให้สินค้าตัวนี้เราออกได้ลุงก็มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นใส่น้ำตาลและกระทะน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเค็มเปรี้ยวเผ็ดน่าจะติดตลาดแล้วก็ลองทำดูแล้วมันก็ติดจริงๆแต่ร้านเราเป็นร้านดั้งเดิมและมีน้ำจิ้มร้านเดียวที่เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ที่ Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ไกลส่งให้ถึงมือเลยครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงอยู่กับอาจารย์เจตอาจารย์ดุลยภาคนะครับเอาละเดี๋ยวคงได้พูดถึงเรื่องของ MOU 4344เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับแต่ผมขออนุญาตมาแตะในเรื่องของเศรษฐกิจของกัมพูชานิดนึงเขาเรียกว่าพักเบรกผ่อนคลายนิดนึงนะเดี๋ยวจะเครียดกันเกินไปเพราะมีแฟนคลับบางท่านนะคุณยายรัชนีบอกอาจารย์เจตใจเย็นเดี๋ยวความดันขึ้น
อาจารย์ลือภาคครับปรากฏการณ์ของเรื่องของการรับรองเข้าประเทศของชาวกัมพูชาณตอนนี้มันคงสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจของบ้านเขาใช่หรือไม่เพราะตอนแรกเขาบอกให้เศรษฐกิจดีแขกต้อนรับกลับเข้ามาประเทศเราจะมีงานให้ทำเงินเยอะแยะมากมายทำไมยังต้องรับรอบกลับเข้ามาประเทศเราผมคิดว่าเขาคงมีปัญหาจริงๆนะครับการปิดด่านจริงๆมันก็ทำให้ช่องทางติดต่อขนส่งสินค้าบริการเนี่ยมันลดทอนลงไปกัมพูชาก็คงจะสูญเสียผลประโยชน์บางประการเหมือนกันมีคนบอกว่าไทยปิดด่านแล้วกัมพูชายังอยู่ได้คุณเซนบอกว่าอยู่ได้อีก100 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็มีพาร์ทเนอร์คู่ค้าอื่นๆอะไรทำนองเนี้ยแต่ผมว่าณวันนี้เขาเริ่มถึงทางตันมากขึ้นเพราะว่าข่าวล่าสุดก็คือสินค้าเกษตรของกัมพูชาเนี่ยส่งเข้าไทยไม่ได้เขาก็ระบายเข้าเวียดนามแต่ปรากฏว่าดีมานด์ซัพพลายมันไม่สมดุลกันนะครับเขาระบายเยอะเกินไปแล้วก็คุณภาพของสินค้าเกษตรเนี่ยมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานมันก็เลยทำให้เวียดนามเนี่ยสกัดกั้นสินค้าจากกัมพูชาเกษตรกรเริ่มงอแงเลยนะครับหันไปทางไทยก็ตีบตันหันไปทางเวียดนามก็เริ่มตีบตันนะครับผมก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสดีถ้าเราจะกดดันกัมพูชาจริงๆหรือแม้กระทั่งทำให้กัมพูชาเนี่ยถูกบั่นทอนสมรรถนะที่จะคุกคามไทยลงไปตามที่กองทัพบกเคยแถลงเอาไว้เนี่ยเราจะต้องปิดด่านให้แน่นหนาและที่สำคัญกัมพูชามีลักษณะเป็นรัฐแซนด์วิชที่ถูกประกบโดยไทยกับเวียดนามแล้วทีนี้ว่าจะน่าสนใจไหมแทนที่เราจะบอกว่าการแก้ปัญหากับกัมพูชาเราไปพึ่งมาเลเซียอย่างเดียวซึ่งไม่ได้อยู่ในอินโดจีนนะครับแต่ว่าเป็นประธานอาเซียนแต่ก็ใกล้จะหมดอายุของประธานอาเซียนใช่ไหมครับเราเปลี่ยนหน่อยได้ไหมว่าเพิ่มเวียดนามเข้ามาเป็นนะครับประเทศที่ประสานกับประเทศไทยเพื่อจะกดดันพฤติกรรมกัมพูชาบางอย่างนะครับมันเป็นไปได้มันมีวิธีการนะครับถ้าทำแบบนี้ได้กัมพูชาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขึ้นเลยทีเดียวนะครับถ้าสรุปตอบคำถามคุณทินว่าถามว่าเศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้ไม่ค่อยสู้ดีใช่ไหมผมว่ามันก็มีสัญญาณบ่งชี้อย่างนั้นผมจะเพิ่มแล้วกันเรื่องของแรงงานที่ไหลกลับอย่างเงี้ยถ้าบ้านเขาดีงานรองรับเยอะจริงๆเนี่ยแล้วจะไหลกลับทำไมแล้วโทษทีนะครับยุทธศาสตร์ของทางกระทรวงแรงงานหรือภาคส่วนทางธุรกิจเนี่ยไปพิจารณาถึงการนำแรงงานจากบังคลาเทศกับศรีลังกาเข้ามาทดแทนแล้วนะครับนั่นก็คือในภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างซึ่งเราพึ่งแรงงานกัมพูชาความต้องการแรงงานเหล่านี้ก็จะลดน้อยลงเพราะว่ามีเลเบอร์ชุดใหม่เข้ามาทดแทนนะครับแล้วยังไม่นับเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขแฝงซึ่งไม่ได้พูดถึงในสังคมกัมพูชานั่นก็คือทหารเขมรที่ไปเสียชีวิตเยอะในพื้นที่อุดรมีชัยที่ว่ากันว่าเสียชีวิตเป็นหลักพันนะครับที่โดน F16 หรือโดนอะไรแต่ว่าฮุนเซนปิดข่าวคำถามก็คือว่าถ้าเขาเหล่านั้นเสียชีวิตจริงๆนะครับโครงสร้างทางสังคมกัมพูชาที่มีแม่ม่ายมากขึ้นมีเด็กกำพร้ามากขึ้นคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องเสียลูกอย่างซึ่งเป็นทหารเนี่ยเสียชีวิตนะครับเขาจะเอาอะไรกินนะครับในเมื่อว่าหัวหน้าครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวที่เป็นทหารเนี่ยเขาสูญเสียชีวิตไปไอ้ตรงเนี้ยนะครับถ้าเสียชีวิตเป็นหลายพันใช่ไหมครับแล้วครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจะอีกสักเท่าไหร่มันไม่ใช่ผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่มันเป็นปัญหาจิตวิทยาทางสังคมเป็นโครงสร้างประชากรของกัมพูชาในระยะยาวเลยทีเดียวซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ภาครัฐกัมพูชาพยายามจะกดทับเอาไว้ไม่ให้มีเสียงร้องเรียนไม่ให้มีเสียงถามหาญาติที่เป็นทหารแต่วันเวลาผ่านไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบเพราะว่าพวกนี้ตายฟรีนะครับผมพูดตรงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีการจัดสวัสดิการมาดูแลเหมือนทหารไทยที่เสียชีวิตหรือที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับเราดูแลครอบครัวเขาอย่างดีระยะยาวแต่กัมพูชาไม่ใช่นะครับนี่คือความแตกต่างและเป็นปัญหาหนึ่งนะครับผมพูดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ดิรภาคก่อนที่จะไปอาจารย์เจตคือตอนนี้มันเป็นฝีรอที่จะระเบิดแล้วมันมีโอกาสที่จะระเบิดใช่ไหมครับของกัมพูชาถ้าระเบิดตุ้มจะเกิดอะไรขึ้นมันจะคล้ายๆแบบเนปาลเลยไหมครับก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่คือก็จะต้องดูศัตรูของฮุนเซนฮุนมาเนตว่าจะออกอาวุธเด็ดขยันขันแข็งแค่ไหนก็คือต้องไปดูสมรังสีนะครับดูทางหม่อมจักราวุธทายาทของเจ้านโรดมรณฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยว่าจะมีกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ทางการเมืองอย่างไรแต่คือผมอยากจะบอกตรงๆว่าเศรษฐกิจกัมพูชาอาจจะได้รับผลกระทบแต่ไม่ได้หมายความว่าระบอบฮุนเซนฮุนมาเนตเนี่ยจะพินาศทลายลงในชั่วพริบตาเพราะว่าระบอบที่ปกครองประเทศนี้มา 38-40 ปีเขาก็ต้องมีอาวุธเด็ด
นะครับหรือมีพลังที่ปลูกถ่ายไปในโครงสร้างรัฐและสังคมกัมพูชาอย่างลึกซึ้งนะครับแต่ตอนนี้รอยปริแยกชนชั้นนำมันมี เพราะว่าสมรังสีก็เริ่มจะเดินเกมที่ได้ผลในการดิสเครดิตฮุนเซนก็ต้องดูว่าจะมีเขมรฝ่ายต่างๆนะครับในฐานะกลุ่มการเมืองเข้ามาโจมตีฮุนเซนแค่ไหนแต่ฮุนเซนเนี่ยหาทางเอาตัวรอดเอาไว้พอสมควรอย่างน้อยเนี่ยศูนย์อำนาจที่แท้จริงมันไม่ใช่พนมเปญอย่างเดียวนะครับคือถ้าเราจะโจมตีฐานอำนาจฮุนเซนเนี่ยเล็งเป้าที่พนมเปญอย่างเดียวไม่ได้ ไม่พอ อีกที่หนึ่งมัน อีกที่หนึ่งโอเคแป๊บนึงอาจารย์จะเสริมได้หน่อยไหมครับว่า ให้อาจารย์พูดผมนึกตามอาจารย์อยู่ว่า เอาละ จะเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า เอาละฮะ เอา แต่เศรษฐกิจเขาแย่ใช่ไหมตอนนี้เอาข้อนี้ก่อนยืนยันตรงนี้ คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์ดุลยภาพนะครับ ถ้าเกิดพูดกันง่ายๆนะคุณทิน จะอยู่บนผืนโลกนี้แบบมีเกียรติศักดิ์ ครับ จะถูกเขียนลงบนแผนที่โลก แบบมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะ มันก็ต้องใจได้ใจถึงใจนิ่งพอวัดกัน ถ้ากัมพูชาบอกว่าฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธอ แบบที่อาจารย์ดุลยภาพบอกว่าเขาพูดว่าอย่างนั้นนะประเทศไทยบอกว่าฉันอยู่ได้โดยไม่มีเธอ ก็วัดกัน ก็ปิดด่านไป ก็ไม่ต้องค้าขายกัน ก็ไม่ต้องมีการทูตต่อกันก็ได้ แล้วกัมพูชาเธอจะติดต่อสัมพันธ์ จะมีเชิงเศรษฐกิจกับใคร จะทำการทูตแบบไหนกับใครอย่างไร เธอก็ทำไปฉันจะทำเศรษฐกิจในลักษณะไหน ฉันจะติดต่อสัมพันธ์กับใคร ก็เรื่องของฉันต่างคนต่างอยู่ขีดเส้นต่อกัน ใครจะทำกำแพงไม่ทำกำแพงอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็มาดูกันที่5 ปี10 ปีว่าตกลงเธอหรือฉัน ใครอยู่บนแผนที่โลกนี้ได้แบบมีเกียรติศักดิ์มีศักดิ์ศรีกว่ากัน วัดกันที่ความเป็นจริง อย่าใช้ปากเป็นตัวพิสูจน์ ใช้การกระทำเป็นตัวพิสูจน์ สิ่งที่อาจารย์เจตพูดน่าสนใจนะครับ แล้วมันจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่า มันจะต้องรอ5 ปี 10 ปีเพื่อที่จะวัดผลกันจริง ๆ หรือเปล่าคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube เทโรดิจิทัลนะครับแล้วก็ Facebook ก็เป็นถกไม่เถียงกับ Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านต่อนะครับโดยมีคำถามสำคัญที่อาจารย์ดุลยภาคเปิดมาบอกว่าถ้าเราจะไปตีที่พนมเป็นอย่างเดียวมันไม่ได้ มันมีอีกจุดหนึ่งที่จะต้องไปตีนะของกัมพูชาไอ้จุดนั้นคือจุดอะไรแล้วจะตรงกับที่อาจารย์เจตคิดหรือเปล่าไปต่อกันในออนไลน์ครับขอบคุณทั้งสองท่านในทีวีก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ คุณผู้ชมครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ถกไม่เถียงนะฮะในช่วงของออนไลน์นะฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะเราก็จะอารมณ์แบบดีหน่อยสบายๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจบรายการกันเลยไหมฮะหอ ครับ ไม่ต้องนะยังฮะยังต้องพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับและช่วยกันโหวตนิดนึงได้ไหมครับเรามีโหวตนี่ไลน์โอเวอร์แชททีมงานของผมน่ารักที่สุดเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมมาเข้ามาเป็นแฟนดอมของเรานะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมในไลน์โอเวอร์แชทนะครับสแกน QR Code เข้ามานะครับไม่แน่นะฮะในไลน์โอเวอร์แชทอาจจะมีอาจารย์เจตอยู่อาจจะมีอาจารย์ดุลยภาคอยู่นะฮะและอาจจะมี หลายๆท่านที่เป็นแขกรับเชิญของเราแฝงตัวอยู่ในนี้เพื่อที่จะหาข้อมูลและพูดคุยกันนะฮะสแกน QR Code เข้ามาตอบคำถามให้ถูกนะครับผมชื่อทินโชคกมลกิจนะฮะทอทหารสลินอหนูนะฮะทอทหารสลินอหนูนะฮะทินนะครับ ก็เข้ามานิดนึงนะครับส่วนโหวตของเราครับโหวตของเราถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลจะผลักดันกัมพูชาออกไปได้หรือไม่เป็นคำถามที่บางทีมันจะสะท้อนความรู้สึกของสังคมได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์เจตอาจารย์ดุลยภาคคือมันสะท้อนอะไรครับสะท้อนว่าเขากำลังดูอยู่ว่ารัฐบาลมีความสามารถมากพอหรือเปล่าเพราะเขาติดตามข่าวสารไงเพราะแม่พี่น้องที่ชมรายการอยู่นะครับเราก็ชมหลายๆรายการติดตามข่าวสารก็ติดตามอยู่นะว่าตกลงเราจะจัดการเรื่องของกัมพูชาได้อย่างไรทำได้ทำไม่ได้ไม่แน่ใจก็โหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับตอนนี้โหวตมาประมาณ 6,000 โหวตแล้วนะครับวันนี้ขอสัก10,000 โหวตได้ไหมขอสัก10,000 โหวตนะถ้าไม่ถึง10,000เดี๋ยวอาจารย์เจตกับอาจารย์ดุลยภาคจะวิดพื้นให้ดู เอาล่ะคุณผู้ชมพูดคุยกันแบบสบายๆเราก็คงเห็นแนวคิดของอาจารย์เจตแล้วแนวคิดของอาจารย์ดุลยภาคเกี่ยวกับเรื่องของ MOU 4344เดี๋ยวคงมาขยายเพิ่มเติมเพราะมันยังมีสาระสำคัญบางประเด็นเกี่ยวกับ MOU ทั้ง2ฉบับที่อยากจะให้อาจารย์ทั้ง2ท่านขยายเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแม้แต่อาจารย์ดุลยภาคยังบอกเลยนะครับขนาดอาจารย์เป็นกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีข้อเสียของ MOU 4344เนี่ยอาจารย์ยังบอกเลยว่าต้องใช้เวลาแล้วต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งอย่างรอบด้านจริงๆเพื่อที่จะอย่างน้อยมีข้อมูลมากพอที่จะทำการตัดสินใจว่าตกลงควรจะทำอะไรกับ MOU 4344ยกเลิก
หรือไม่ยกเลิก หรือจะปรับปรุงหรือจะแก้ไขอะไรอย่างนี้นี่คือมุมของอาจารย์ลือภาคแต่อาจารย์เจตชัดเจนว่ายกเลิกไปเถอะนะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้พูดในข้อมูลบางอย่างที่อาจารย์คิดว่าทำไมถึงต้องยกเลิกนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าขอให้มันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงผลประโยชน์ของประเทศครับไม่ใช่ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกหรือแก้ไขบนกระแสสังคมอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆอันนี้เราก็พยายามจะพูดทัวร์อาจจะลงผมก็เชิญเลยนะฮะไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากจะพูดว่าไม่ว่าอะไรก็แต่ผมไม่ได้บอกว่าจะให้ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกหรือแก้ไขแต่เราจะบอกว่าแต่อย่างน้อยขอให้มันเกิดขึ้นบนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศเป็นเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ถกกันด้วยข้อมูลไม่เถียงกันด้วยอารมณ์ครับแต่เถียงกันจังเลยในรายการผมนะ มีบางคู่เถียงกันจริงนะฮะคุณผู้ชมครับเอาประเด็นตรงนี้ก่อนแล้วผมพยายามที่จะเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีความรู้หลายๆท่านเพื่อที่จะมาในรายการเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลเพิ่มเติมแต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดคำถามเหมือนกันอาจารย์ดุลภาคที่เรามาพูดคุยกันแบบเนี้ยมีคนทักเหมือนกันนะเฮ้ยเราจะเผยไต่แบไต่ให้กัมพูชารู้ทำไมเพราะกัมพูชาเขาดูรายการผมนะโดยเฉพาะคุณฮุนเซนเนี่ยกับคุณมาลีโสเจียตาเนี่ยเขาเป็นแฟนรายการคุณเลยใช่ไหมก็เคยพาดพิงถึงรายการผมรายการผมไปแปลงเป็นภาษากัมพูชาเพื่อที่จะให้เขาได้เปรียบในบางอย่างนะครับบางอย่างที่พูดแล้วเขาได้เปรียบเขาก็เอาไปใช้บางอย่างที่ผมถล่มทลายเขาก็เงียบไม่ใช่แต่ผมรู้ว่าคุณดูอยู่เพราะคุณติดตามความเคลื่อนไหวตรงนี้อาจารย์ดูภาพมีความคิดเห็นไหมเดี๋ยวไปอาจารย์เจตเหมือนกันในประเด็นนี้ว่าเวลาพูดคุยกันแบบเนี้ยบางคนก็ทักผมมาเฮ้ยจะไปทำให้เขารู้ลึกถึง MOU 43หรือรู้วิธีคิดของเราได้ยังไงอาจารย์มีความคิดยังไงหรือมันไม่เกี่ยวผมว่าเราก็จัดเวทีไปตามเสรีภาพการแสดงออกทางความคิดนะครับคนไทยก็มีสิทธิ์จะมาดีเบตแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเป็นเรื่องปกติส่วนเขาเองเนี่ยผมว่าอะไรที่มันเป็นความจริงแล้วเขาทำไม่ถูกต้องจริงๆเนี่ยเขาก็จะเงียบนะครับแต่อะไรที่แบบเฮ้ยพอจะบิดหรือบางทีมันอาจจะดีสำหรับคนไทยหรือว่าภาพรวมของสังคมระหว่างประเทศด้วยซ้ำไปแต่มันมีช่องที่จะบิดจะแปลงจะฉาบแล้วก็ส่งข้อความใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็หยิบมาใช้ได้นะครับคือต้องอย่าลืมว่ากัมพูชาเขามีลักษณะเป็นรัฐแบบแมคคิอาเวเลียนนะครับมาคิอาเวลลี่ก็คือนักทฤษฎีการเมืองชาวอิตาเลียนซึ่งเน้นกลช่อฉนอุบายมารยาในการเมืองมากกว่าศีลธรรมถูกต้องครับมากกว่าศีลธรรมจริยธรรมระหว่างประเทศนะครับเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่ครับก็อย่างที่อาจารย์เจตบอกไปดูในผลงานของเขาเรื่องเจ้านะครับก็บอกว่าผู้ปกครองจะต้องมีกลช่อฉนอย่างไรนะครับก็นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องการเมืองกัมพูชาก็มักจะบอกว่าฮุนเซนก็นะครับคือคนที่เป็นนักปฏิบัติของแบบฉบับแมคคิอาเวลลี่ในกัมพูชาดังนั้นเนี่ยการละครนะครับอะไรที่มันบิดแล้วใช้ประโยชน์ได้เนี่ยนะครับมันก็เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วอย่าได้ไปใส่ใจอะไรนักนะครับแต่ว่าของไทยเองเราก็ต้องปรับกลยุทธ์เหมือนกันว่าเรากำลังสู้กับนะครับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเนี่ยที่มีความเจนจัดช่ำชองทางการเมืองระหว่างประเทศทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อำนาจและผลประโยชน์และจริงๆแล้วมาวันเนี้ยผมคิดว่าอย่าว่าแต่พูดถึงการจัดรายการเลยครับรายการจริงๆในเมืองไทยรายการของคุณทินหรือว่ารายการของที่อื่นๆเนี่ยถ้าประกอบสร้างกำลังร่วมกันได้ในการพยายามจะเปลือยตัวตนที่แท้จริงของกัมพูชาผมหมายถึงเราจัดเป็นภาษาไทยแต่เราจะบิดบางเวอร์ชั่นนะครับเพื่อจะไปส่งในสื่อที่ทำหน้าที่เผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างเช่นบางกอกโพสต์เนชั่นหรืออื่นๆอะไรทำนองเนี้ยนะครับที่ผมพูดแบบนี้ผมอยากจะบอกว่ากัมพูชาณวันนี้หรือในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นรัฐอันธพาลในคาบรัฐที่น่าสงสารหรือเป็นรัฐเกเรในคาบรัฐเหยื่อสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกระเทาะเปลือกนะครับให้ออกแล้วเป็นการลอกคราบเปลือยเปล่ากัมพูชาให้ได้ถ้าเราทำแบบนี้ไม่ได้นะเรายังไม่ชนะกัมพูชาในสงครามข้อมูลข่าวสารคือผมบอกคุณทีนิดนึงว่าประชาคมโลกเนี่ยเวลากัมพูชาเขาสื่อสารเขาจะบอกว่าเขาน่าสงสารเขาถูกไทยรังแกแล้วเขาเป็นประเทศที่หลายประเทศจะต้องมาบริจาคเขาเพราะสงครามกลางเมืองนะครับเขามีทุ่นระเบิดอะไรในประเทศจะต้องมาบริจาคแต่เนื้อในเนี่ย
เขาเป็นต้นตอของสแกมเมอร์แก๊งคอร์เซนเตอร์อาชญากรรมข้ามชาติ เขามีนิสัยอันตพาลพอสมควร หมายถึงว่าใช้จรวด BM-21 อาวุธที่มีอนุภาคทำลายล้างสูงเนี่ยยิงสังหารพลเรือนคนไทยผู้บริสุทธิ์ข่มขู่คุกคามสันติภาพฮุนเซนไลฟ์สดต่างๆ ก็มีการยั่วยุอยู่ล่ำไปใช่ไหมครับคุณลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ารัฐอันตพาลในภาษาระหว่างประเทศ เราจะต้องเปลือยคาบตรงนี้ออกมาให้มันเด่นชัดจริงๆ และความเป็นรัฐอันตพาลส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่รัฐบาลที่มีอัตตาธิปไตยขาดการควบคุมขาดขันติธรรม ชอบจะยั่วยุเพื่อสร้างสถานการณ์นี่คือคุณสมบัติของระบอบการเมืองฮุนเซนฮุนมาเนตนะครับดังนั้นประเทศไทยถ้าจะทำสงครามข้อมูลข่าวสารหรือกิจกรรมทางการทูตให้ชนะกัมพูชาคุณต้องลอกคราบรัฐอันตพาลออกมาให้ได้แต่กัมพูชาเขาก็มีความพิเศษเพราะเวลาเราพูดถึงรัฐอันตพาลเนี่ยครับอาจารย์ในภาษาการทูตของสหรัฐอเมริกาก็คืออิหร่านเกาหลีเหนือ คิวบาหรือแม้กระทั่งเวเนซุเอลาใช่ไหมครับแต่ในรัฐเราเนี่ย เอ็กซ์ตรีมมากเลยนะ เอ็กซ์ตรีมมาก เป็นประเทศที่แบบว่าสุดขั้วเหมือนกันนะในเรื่องของอันตพาลนะฮะ ใช่ครับ แต่สหรัฐอเมริกาไม่พูดถึงตัวเอง ใช่ อาจารย์หักไว้ผมอีกแล้วโทษสหรัฐโอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปอาจารย์เจนแน่ต่อฮะเชิญต่อโทษที แต่อย่างเกาหลีเหนือเนี่ยเขาเป็นรัฐเกเรอันตพาลในแง่ของแสนยานุภาพทางทหาร แต่เขาไม่ได้ทำตัวน่าสงสารหรือเล่นละครมากแบบกัมพูชา แต่กัมพูชาเนื้อในเป็นรัฐอันตพาลแต่แสนยานุภาพไม่ถึงขั้นเกาหลีเหนือนะครับแต่ว่าถ้าเขาได้อาวุธหนักอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงเขาจะใช้มันอย่างรวดเร็ว ถ้ามีจังหวะโอกาส อย่างเช่น BM-21 แต่เขาห่อหุ้มด้วยความเป็นรัฐที่น่าสงสารเป็นรัฐเหยื่อนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือความยากของทางประเทศไทยเหมือนกัน เราเอางี้เราพูดถึงเรื่องของการทำงานของสื่อก่อนที่จะไปที่อาจารย์เจตนะครับเรากำลังพูดถึงการสื่อสารแล้วกันไม่ใช่ทำงานสื่อการสื่อสารในยุคก่อนนี้นะก่อนที่จะเป็นรัฐบาลชุดนี้นะฮะว่าการสื่อสารในการที่จะให้ชาวโลกรู้หรือเข้าไปตีหรือกระเทาะเปลือกที่อาจารย์บอกให้เห็นถึงท่าแท้ของกัมพูชาเนี่ยเราทำไม่ได้เลยไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำหรือทำน้อยมากเพื่อที่จะให้ชาวโลกได้เห็นเราโดนทำอยู่ตลอดเราโดนใส่เฟกนิวส์ตลอดถูกต้องไหมฮะแม้แต่ภาษาอังกฤษที่สื่อสารออกไปน้อยมาก ใช่ครับ เราทำน้อยมาก ใช่ครับ ผมก็พยายามอยู่นะฮะแต่ผมก็ทำได้ที่ผมทำได้คนเดียวนึกออกไหมฮะ ครับ ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาจีนถูกต้องไหมครับ ครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าเราควรต้องทำสิ่งเหล่านี้ควบคู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ให้มันเยอะๆขึ้นใช่ไหมฮะ ผมเสนอ2 ส่วนแล้วกัน ส่วนแรกเนี่ยสงครามข้อมูลข่าวสารกัมพูชาเขามีพนมเปญโพสต์กับคาแมร์ไทม์ลองไปเปิดดูสิครับ มีแต่บทความโจมตีประเทศไทย แล้วก็ปกป้องเกียรติยศของเขาใช่ไหมครับ แต่เราไปดูบางกอกโพสต์หรือเนชั่นเนี่ย ฮะ เราไม่เห็นสัดส่วนนะครับที่สอดคล้องกับที่กัมพูชาโจมตีเราเลย เรามีบทความน้อยมากก็เลยอยากจะให้ทางสื่อมวลชนที่เวลาเราถกเถียงกันเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็สรุปย่อนะครับไปให้สื่อที่ทำเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับร่วมกันเผยแพร่หรือแถลงการจากรัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศกลาโหม บิดมาเป็นบทความบางส่วนนะครับในสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษอย่าลืมครับคุณทีนว่าเวลาคนอ่านที่มาจากรอบโลกเนี่ยเขาจะให้คุณค่าว่าประเทศไหนเกเรไม่เกเรถูกผิดยังไงเขาจะต้องอ่านสื่อภาษาอังกฤษ อาจารย์เดือนภาคพูดชัดเจนมาก เพราะว่า ครับ เพื่อนที่ต่างประเทศ เขาก็คิดอย่างนั้น เวลาเขาถามเฮ้ยตกลงไทยมันอย่างนั้นเลยเหรอเพราะเขาเวลาเขาไปอ่านเขาหาอะไรล่ะในเน็ตว่าหาแล้วเขาหา ใช่ เจอเขาหาเจอเกี่ยวกับสื่อของกัมพูชาเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เกี่ยวกับประเทศต้องนั่งแก้จังเลยเนาะ ครับ แล้วเราไปทำอย่างนั้นกับทุกคนก็ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะเขาก็ต้องไปหาสื่อที่เป็นสื่อท้องถิ่น ถูก เพราะฉะนั้น ต้องครับ สื่อที่เป็นท้องถิ่นในประเทศไทยไม่ใช่ว่าเราไม่ทำเราก็ทำแต่มันสู้ของฝั่งนู้น ใช่ครับ เนื่องจากเขาทำเฟกนิวส์ตลอดเวลานะฮะในประเทศนั้นน่ะนึกออกไหมฮะเขาไม่มีอะไรนะความรับผิดชอบ ไม่มีจรรยาบรรณสื่อ ครับ เขาก็เขียนอะไรก็ได้นึกออกไหมฮะ ถูกต้อง แต่อย่าลืมว่าไอ้เขียนอะไรก็ได้นี่นะต่างชาติเขาไม่รู้หรอกเขารู้อย่างเดียวคือเฮ้ยมาจากคาแมร์ไทม์เฮ้ย ครับ ใช่ ออฟฟิเชียลเนี่ยจากแคนเบเดีย คือจริงๆ จากกัมพูชา อย่างนี้ อาจารย์เจตจัดหนักๆเนี่ยฮะมีคนบอกให้อาจารย์เจตจัดหนักๆนะครับ นี่ผมเรียนอย่างนี้ ครับ คือบางทีเนี่ยนะคนบ้านเราไม่ค่อยได้คิด เรื่องอะไรฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกคนที่ยกมาว่าสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างไร มนุษยธรรมเป็นแบบไหน อ่าฮะ เวทีระหว่างประเทศเขาจะมองเราอย่างไร อ่าฮะ กฎหมายระหว่างประเทศกำหนดว่าให้เราทำอะไรบ้าง อ่าฮะ กัมพูชาทำทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าที่อาจารย์ดุลยภาคพูดเนี่ยนะเป็นรัฐอันธพาลเนี่ยมันก็ชัดละผมเชื่อว่าจีนก็นิยามเช่นนี้ อเมริกาก็นิยามเช่นนี้ ในเมื่อ2ประเทศยักษ์ใหญ่นะครับก็นิยามเช่นนี้ ผมไม่รู้นะ ว่าอีก3ประเทศที่เป็นสมาชิกถาวรในคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติจะคิดอย่างไรฝรั่งเศสไม่รู้นะ อาจจะเป็นพรรคเป็นพวกกันมาก่อนนะ เขาเคย อังกฤษจะว่ายังไงรัสเซียจะว่ายังไง แต่เอาแค่ว่าตอนเนี้ยจีนกับอเมริกาเนี่ยผมว่าก็มองทั้งคู่อะว่าแบบนี้เรียกว่ารัฐอันธพาลถูกไหมครับ
ประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นเด็กดี จนกลายเป็นเด็กหงอแล้วมันต้องมีความเกเรบ้างนะคุณทิน ความเกเรบ้างผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะมีคนเขียนมาในช่องแชทของคุณทินใช่ไหมบอกคุณทินเชิญอาจารย์เจตมาทำไมเนี่ยนะถ้าเป็นเด็กเกเรบ้างนะผมก็งงเหมือนกันว่าคุณทินเชิญผมมาทำไมแต่ถ้าเกิดท่านที่ถามเนี่ยนะไม่อยากจะฟังผมวิธีไม่ยากหรอกคือเวลาผมพูดก็อย่าฟัง แล้วก็ฟังคุณทินกับอาจารย์ดุลยภาคแค่นั้นน่ะไม่ยากเลยแต่บังเอิญมันอาจจะมีคนเขาอยากฟังผมเพราะอะไรตอนนี้ผมบอกว่าผมจะเป็นเด็กเกเรเขาอยากฟังเด็กเกเรคุณอยากฟังเด็กดีคุณก็ฟังคุณทินกับอาจารย์ดุลยภาคดิผมเป็นเด็กธรรมดาไม่ได้ ถูกไหมถ้าผมพูดแบบเนี้ยเอาไปใช้บนเวทีโลกพอถึงเวลาคุณอยากจะเป็นเด็กหงอไหมอ่ะถ้าคุณเป็นเด็กหงอกัมพูชาพูดก่อนกัมพูชาทำไฮบริดวอลแฟร์กับคุณแบบที่อาจารย์ดุลยภาคพูดอ่ะไฮบริดวอลแฟร์เนี่ยมันคือไม่ใช่แค่สงครามทางกายภาพนะด่ากันถูกไหมครับทำไอ้พวกข่าวปลอมข่าวเท็จถูกไหมเฟกนิวส์น่ะถ้าใครอยากจะรู้นะครับง่ายๆเลยถ้าเกิดใครเป็นแฟนภาพยนตร์นะไปดูหนังเรื่องซูเปอร์แมนอ่ะไอ้ภาคล่าสุดอ่ะซูเปอร์แมนยังโดนไฮบริดวอลแฟร์เลยคนถล่มซูเปอร์แมนสารพัดและไอ้คนถล่มคือเล็กซ์ดูทอร์คือไอ้นั่นเนี่ยอันธพาลโลกถูกไหมลักษณะไม่ต่างกันเลยแล้วก็ใช้ทุกวิถีทางทั้งที่มีแสนยานุภาพนะแต่เรื่องอะไรจะใช้แสนยานุภาพทั้งหมดล่ะเพราะเหตุว่าทำอย่างอื่นมันล้อมเราได้มากกว่าต่อให้เราบอกว่าโอ้ท่านเสียศักดิ์พูดดีซึ่งก็พูดดีนะแต่กัมพูชาพูดก่อนถูกไหมต่อให้เราบอกว่าท่านทูตที่วันนั้นเนี่ยท่านพูดดีนะกัมพูชาก็พูดก่อนเมื่อไหร่เล่าเราจะลุกขึ้นมาแล้วพูดก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน3เวทีง่ายๆนะคุณทินเวทีอาเซียนเนี่ยเราก็พูดได้แบบอาจารย์ดุลยภาพบอกเราจะพูดไปทางโพสต์หรือเราจะพูดไปทางออนไลน์ก็ว่าไปถูกไหมเวทีที่2เนี่ยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็คือเป็นเวทีย่อยของสหประชาชาติถูกไหมเราได้เคยไปบอกไหมครั้งหนึ่งนะทูตเราพูดก่อนนะไปอธิบายให้ฟังว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็หายไปเลยไม่เคยได้พูดอะไรอีกเราทำไมไม่ไปบอกล่ะชี้แจงแถลงไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะทำอะไรการรุกคืบแต่ละขณะเราไม่ได้ไปบอกเขานะครับว่ายุทธการทางการทหารของเราคืออะไรไม่ใช่การวางแผนทางการทูตของเราเป็นแบบไหนเราไม่ได้ไปบอกเขาแต่เราไปบอกว่าสถานการณ์ณขณะนี้ไทยกัมพูชาเป็นแบบนี้สิ่งที่ไทยจะทำต่อไปคือเราย่อหย่อนเราย่อท้อเราถอยไม่ได้แล้วเราจะต้องทำคือรุกคืบไปทั้งทางการทหารและทางการทูตแค่นี้นะหลังจากนั้นเขาอยากรู้ว่าเป็นยังไงมาดูสิแล้วเราจะทำให้เห็นฟังรู้เอาไปดำเนินการต่อเวทีที่3คือเวทีสหประชาชาติคือเวทีใหญ่เลยครับนะแต่ละครั้งถ้าเราทำแบบนี้นะคุณทินคือนึกออกไหมว่าถ้าเป็นเด็กหงออย่างเดียวเลยเนี่ยนะกัมพูชาทำอะไรเราก็กฎหมายระหว่างประเทศจะว่ายังไงเวทีนานาชาติเขาจะว่ายังไงกัมพูชาเคยสนใจไหมเอาอยู่แค่เป็นเด็กดีแล้วก็ต้องเกเรบ้างคุณทินไปดูเถอะทุกประเทศในโลกนี้นะครับที่อยู่ได้แบบที่คนเกรงใจนะมีความเกเรบ้างทั้งสิ้นประเทศที่ดีแต่ถ่ายเดียวไม่มีความเกเรเลยนะอยู่ยากจริงในทุกกรณีนะคุณทินไปเดินตลาดนะคุณทินเดินชนกับคนนะแล้วคนก็ผลักคุณทินก็ไม่เป็นไรเดินชนกับคนเขาก็ผลักคุณทินอีกคุณทินก็ไม่เป็นไรคุณไปเดินตลาดแต่ละทีเขาก็จะทำแบบนี้กับคุณแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาชนคุณนะคุณก็หันไปมองหน้าเฮ้ยคุณชนผมนะคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเขานะและถ้าเกิดยังไม่ฟังนะพออีกทีเขาชนคุณแล้วคุณผลักเขานะคราวนี้เนี่ยคนในตลาดจะเริ่มเฮ้ยทินเอาจริงเว้ยไอ้คนที่ถูกคุณผลักก็จะแบบวันนี้เอาจริงเว้ยแล้วถ้าเกิดมันถึงขั้นเฮ้ยมึงผลักกูเหรอแล้วต่อยกันแล้วมันโดนคุณทินต่อยลงไปกองนะวันนั้นแหละจะเป็นวันที่คนรู้ว่าตกลงไอ้อันธพาลโดนเด็กดีกระทืบเขาจะไม่ว่าคุณเป็นเด็กเกเรหรอกเพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีโลกผมถึงได้บอกไงว่ามันต้องมีบ้างอย่างหงิมแล้วมันจะกลายเป็นเด็กหงอเป็นเด็กดีก็พอแล้วก็เกเรบ้างแต่เราต้องเลือกเกเรแบบอาจารย์ดุลยภาพบอกก็มึงอันธพาลกูก็เกเรแต่ถ้าคุณดีกับผมก็ดีกับคุณไงจะไปยากอะไรอะตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ถึงขนาดตาต่อตาฟันต่อฟันแต่ว่าควิดโปรโคถูกไหมคือคุณทำอะไรมาเราเคยใช้คำนี้เราก็ต้องทำถูกไหมหรือ reciprocal ก็คือต่างตอบแทนถูกไหมคุณจะมาไม้ไหนผมก็พร้อมจะตอบสนองต่อไม้นั้นของคุณเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงใช่ไหมเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงอย่าคิดอย่างนี้นะครับว่าแม้กระทั่งกฎบัตรสหประชาชาติข้อบทที่51หรือมาตรา51ก็บอกว่าถ้าเกิดมันมี arm attack
คือมีการโจมตีด้วยอาวุธต่อเรา เราย่อม self defense คือ ปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองได้ แล้วโจมตีกลับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่ารุนแรง สมมุตินะ คนเอาหินมาปาเรา ฮะ เราทำไงเหรอ ขอโทษนะครับ ปาหัวผมอีกทีหนึงครับ กัมพูชายิงเราเนี่ย เราจะทำยังไง ยิงอีกสักที2 ทีนะครับ โทษนะครับ พูดภาษาหยาบคายหน่อย ถ้าตายโหงกันเป็นเบื่อ แล้วเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน ตลก ผมถึงได้บอกอย่าหงิม อย่าเป็นเด็กหงอ เป็นเด็กดี แล้วก็เกเรบางทีที่จำเป็น เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ไปประเด็นหนึ่งไหมอาจารย์ คอมเมนต์เข้ามาหลากหลาย เพราะฉะนั้นผม คอมเมนต์เข้ามาหลากหลาย คุณทินคือประเด็นที่อาจารย์ดุลยภาคยกขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเรากลับมาเริ่มไล่เลยนะ โอเค ตั้งแต่เริ่ม MOU 43-44เนี่ยนะ ฮะ พวกคุณเป็นตัวแทนของพวกเรา ฮะ คุณเป็นรัฐบาลมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน ฮะ มีหน้าที่จัดการกิจการบ้านเมือง ฮะ ช่วยคิดสิครับ เอายังไงดี แสดงว่าอาจารย์เจตกำลังจะบอกว่าโอเคในมุมของอาจารย์เจตคือยกเลิก แต่ถ้าสมมติเกิดรัฐบาลนะเขาตัดสินใจแล้วด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะฟังจากคณะกรรมาธิการอะไรก็ว่าไปปุ๊บศึกษามาเรียบร้อยเราบอกว่าโอเค ไม่ยกเลิก อาจารย์ก็ต้องรับได้ เพราะว่ารัฐบาลเขาทำหน้าที่ ใช่แต่ผมเห็นด้วยเห็นต่างเป็นอีกทีหนึ่ง อ่า ถูกไหมผมจะถล่มคุณต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อ่า หรือถ้าเกิดมีใครมาชักชวนผมไปขึ้นเวทีอัดมันผมก็อาจจะไปขึ้นเวทีอัด ก็เป็นเรื่องของผมถูกไหม มันสิทธิ์ของอาจารย์ ถูกต้อง ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องทำให้มันเหมาะสม อืม เพราะถ้าหากว่าคุณบอกว่าไม่ยกเลิก แล้วมันก็รกเรื้ออ ม ทหารไทยก็ได้รับบาดเจ็บ อืม พลเรือนไทยก็อยู่ไม่สุข อืม แล้วคุณก็ไม่ทำเป็นประการใด เพื่อที่ปลดเปลื้องภาระนี้ของบรรดาพวกเราทั้งหลายปวงชนชาวไทยเนี่ย คุณก็ต้องรับเช่นกันนะ งั้นแสดงว่าถ้าบอกถ้าไม่ยกเลิก แต่เขาสามารถที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นอันนี้โอเคไหม ก็ดีขึ้น โอเค ถ้าดีขึ้นก็ดี ถูกไหมครับ แต่จะดีขึ้นไปได้นานแค่ไหน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสมมุตินะ รัฐบาลชุดนี้ทำดีขึ้น รัฐบาลชุดหน้ามาเอาอีกแล้ว รัฐบาลชุดต่อไปดีนิดนึง รัฐบาลชุดต่อไปเลวอีกแล้ว รัฐบาลชุดต่อไปดีขึ้นไปมันอยู่แบบนี้มันจะอยู่กันยังไง ถูกไหมครับ มันเกี่ยวกับ MOU ป่ะฮะเอาตรงๆอาจารย์ ครับ อาจารย์เจตก่อนอาจารย์ว่ามันเกี่ยวกับ MOU ไหมฮะจะมีหรือไม่มี MOU สุดท้ายมันคือหลายคนบอกมันก็คือไอ้กัมพูชาก็คือฝั่งของคุณเซนเขาดื้อ ครับ อะ ต้อง ต่อให้มี ครับ MOU จะเป็นฉบับที่ปี 68ทำใหม่ปี 69 ปีหน้าทำใหม่ แต่สุดท้ายมันอยู่ที่เขาอะ ครับต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่เกี่ยวเสียทีเดียว อ่าฮะ นะครับแต่ผมบอกตั้งแต่แรกแล้ว ครับ ว่ามันเป็นเจตจำนงและเป็นยุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นมันต้องคิดเรื่องเหล่านี้ด้วย อย่าไปคิดแต่แค่ว่าข้อดีข้อเสียเท่านั้น เพราะว่าประเทศต่างๆ ล้วนคิดเป็นยุทธศาสตร์ ล้วนคิดมีเจตจำนงยกตัวอย่างเช่นอย่างจีนเนี่ยนะครับสหรัฐไปอยู่ใกล้เกาะไต้หวันนะเหมือนกับว่าจะมาปกป้องเกาะไต้หวัน เพื่อไม่ให้จีนเข้าไปจีนเขาต้องเอาเรือวิ่งเหมือนจะชนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้คิดชนจริงแต่นั่นคือยุทธศาสตร์เพราะเป็นเจตจำนงที่จะแสดงให้เห็นว่าฉันจะปกป้องหมู่เกาะไต้หวัน ในขณะเดียวกันทรัมป์บอกว่าเสียเปรียบการค้าทั่วโลกเว้ยอยู่ดีๆก็คิด Trump tax ขึ้นมา เอาจริงไม่เอาจริงไม่รู้อะแต่คิดขึ้นมาเพื่ออะไร มันคือเจตจำนงเป็นยุทธศาสตร์ ที่จะตีฝ่าไปให้ได้ในภาวะการแบบนั้น เราเองก็ต้องคิดจากมหาอำนาจเหล่านี้มา เราอาจจะไม่ได้ใหญ่โตแบบเขานะ แต่ไม่ได้แปลว่าเอามาเรียนรู้ไม่ได้ ครับ เราอยู่กับกัมพูชามาแบบนี้ ครับ ยกเลิก MOU 43-44เฮ้ยมันเอาจริงเว้ยเราไม่เคยบอกเราไม่คุยนะ อืม อยากคุยมาแล้วก็มาชักชวนเราไปคุย เราถึงจะไปคุย ถ้าไม่ชักชวนเราคุย ชักชวนเราตีได้ ชักชวนเรายิงได้ ชักชวนต่อสู้กันต่อสู้ได้ แต่ถ้าชักชวนเราคุย เราก็พร้อมคุย แต่ก่อนหน้าเลิกกันก่อน แล้วจะมีอะไร คุณมาสิ ถ้าคุณไม่มา ฉันก็อยู่ของฉันนะ อาจารย์ดุลยภาคชัดเจนนะสำหรับอาจารย์เจตนะครับ ชัดเจนครับ มีคุณผู้ชมท่านถามอยากจะให้คณะกรรมาธิการเนี่ยเชิญผู้ที่มีความรู้เข้ามาอยู่ในคณะกรรมาธิการเยอะๆนะครับผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าอาจารย์ดุลยภาคนี่คือได้เกียรติให้ไปร่วมคณะกรรมาธิการและเป็นที่ปรึกษาด้วย เพราะว่าในมุมของอาจารย์คืออาจารย์เชี่ยวชาญในเรื่องของ ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การเมืองระหว่างประเทศครับ ว่าการเมืองระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามิติเนี่ยมันจะเป็นมิติที่เข้ามาเสริมข้อมูลให้กับคณะกรรมาธิการได้ ใช่ครับ เวลาจะวิเคราะห์อะไร เพราะว่าเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายอย่างเดียวเนาะมันต้องมีแบบเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วยวิธีการคิดของชาวกัมพูชาเป็นยังไงนั่นคือเหตุผลผมเชื่อว่าเป็นเหตุผลหลักๆที่อาจารย์ได้รับเกียรติอันนี้เข้าไปอยู่ในคณะกรรมาธิการนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปสู่คำถามต่อมาซึ่งค้างคากันอยู่ อาจารย์บอกว่าถ้าจะถล่มกัมพูชาจะเข้าไปที่พนมเปญอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอ ครับ มันต้องไปอีกจุดหนึ่งแล้วผมก็ห้ามอาจารย์ว่าอย่าเพิ่งพูดในทีวีมาพูดในออนไลน์ ซึ่งอาจารย์เจ๋ก็คิดบอกว่าเฮ้ยผมกำลังคิดอยู่นะว่าไอ้จุดที่อาจารย์ดุลยภาคจะพูดเนี่ยมันคือจุดไหน
อาจารย์เจ็ดเขียนก่อนดูว่าอาจารย์เดาถูกหรือเปล่าดูว่าอาจารย์เดาถูกหรือเปล่าโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง ครับได้ครับได้ ให้อาจารย์ดุลยภาพพูดไปเลยให้อาจารย์ดุลยภาพพูดไปเลย โอเคเขียนเสร็จแล้วโอเคอาจารย์คิดว่าจุดไหนไม่ใช่คิดว่าอาจารย์คิดมองว่าจุดไหนฮะที่ถ้าไม่ใช่พนมเปญอย่างเดียวที่จะตีต้องตีใครครับ มองได้สองแบบนะครับหนึ่งก็คือถ้ามองฐานรายได้ของทางฮุนเซนมันก็จะมีที่พนมเปญกับที่ปอยเปตใช่ไหมครับซึ่งมันก็มีบ่อนพนันเยอะแยะเลยพลเอกรังสีก็มาพูดหลายทีใช่ไหมครับนักยุทธศาสตร์การอาหารก็มาพูดหลายทีแม้กระทั่งสสในสภาบางท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าเราอาจจะต้องถล่มบ่อนนะครับที่ปอยเปตอะไรทำนองนี้แต่ว่าถ้ามองในแง่ของศูนย์อำนาจในฐานะที่ประทับที่สถิตของผู้ปกครองในระบอบการเมืองนั้นจริงๆนะครับมันคือกันดารจังหวัดกันดาร การดาน ใช่ครับใช่ครับเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งฮุนเซนไปสร้างบ้านพัก ไปสร้างคฤหาสน์แล้วก็ขน BHQ นะครับทหารองครักษ์รวมถึงเจ้าหน้าที่ติดตามเนี่ยนะครับเข้าไปสร้างเป็นศูนย์อำนาจของเขาขนาดย่อม แล้วก็ไปสั่งนะครับหาทางจัดให้มีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศ เพื่อปกป้องคฤหาสน์ของเขาใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็คงจะมองว่าถ้า F-16 ของไทยเนี่ยขึ้นบินมาโจมตีพนมเปญคือเราอาจจะไม่ทำแต่เป็นธรรมดาว่ารัฐที่มีแสนยานุภาพอ่อนด้อยกว่าเขาจะคิดถึงฉากกระทัดต่างๆนะครับก็ต้องหาทางป้องกันตัวเองฮุนเซนได้ย้ายศูนย์อำนาจเนี่ยมาอยู่ที่กันดารก็กลายเป็นว่าประเทศนี้มี2ศูนย์อำนาจคือที่พนมเปญเป็นเมืองหลวงฮุนเซนก็มีบ้านอยู่ที่นั่นแต่ระยะเวลาตลอด1ปีเนี่ยหลายเดือนหลายครั้งเขาจะมาอยู่ที่กันดารนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์อำนาจขนาดย่อมถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ไทยก็กรุงศรีอยุธยากับละโวในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อะไรทำนองนี้เป็น2ศูนย์อำนาจนะครับแต่ว่าอยู่ที่ละโวจะรู้สึกปลอดภัยกว่าจะรู้สึกปีกวิเวกหรือว่าคุมฐานอำนาจได้เต็มที่มากกว่านะครับนี่คือฐานอำนาจใหม่ของฮุนเซนแล้วพลังทางเศรษฐกิจของกันดารก็ผุดขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งคือสนามบินเตโชใช่ไหมครับซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้ประมาณสัก30 กว่าโลนะครับถึงจะเข้าไปพนมเปญมันห่างจากพนมเปญประมาณ30 โลเหรอ โดยประมาณหมายถึงว่าการดานเนี่ยฮะใช่ครับใช่ครับแล้วตัวสนามบินด้วยมันอยู่ทางทิศไหนของพนมเปญนะครับก็ขยับออกมาด้านขวาหน่อยด้านขวาก็คือตะวันออกใช่ครับใช่ครับใช่ครับเนี่ยแหละเป็นศูนย์อำนาจที่สำคัญแล้วก็มีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศซึ่งฮุนเซนกำลังจะพัฒนาระบบตัวนี้อยู่ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีสงครามกับกัมพูชาแล้วเราจะคิดถึงการทำลายที่มั่นของฮุนเซนจริงๆนะครับมันจะต้องคิดถึงการโจมตีพื้นที่ที่กันดารด้วยจังหวัดกันดารนะครับเขาใช้เงินเยอะมากเลยในการสร้างก็จริงๆแล้วแกก็ย้ายมาในช่วงทศวรรษ 1990 แล้วนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปศูนย์อำนาจนี้มันมีการพัฒนาใช่ไหมครับแล้วก็กองทหารที่เป็นพรรคพวกของฮุนเซนถูกบ่มเพาะถูกวางกำลังอย่างแน่นหนาในบริเวณพื้นที่บ้านพักของเขาที่จังหวัดกันดารก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นอีกจุดยุทธศาสตร์หนึ่ง BHQ นี่คือเป็นองครักษ์ส่วนตัวของฮุนเซนเลยใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับใช้งบประมาณของประเทศหรือเปล่าอาจารย์พอทราบผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นงบประมาณที่มาจากกระเป๋าของฮุนเซนเนี่ยอันนี้ 100% ใช่ไหมครับจากกระเป๋าของฮุนเซนจากกระเป๋าของฮุนเซนเพราะว่ากัมพูชาเขาเป็นรัฐราชการแบบสมบัติอุปถัมภ์ที่ผมพูดแบบนี้ก็คือว่าเขาก็มีระบบอุปถัมภ์ในเครือข่ายราชการในเครือข่ายของพรรคการเมืองพรรคประชาชนกัมพูชาของเขาแต่ขณะเดียวกันกองทัพกัมพูชาก็ถูกทำให้เป็นสมบัติอุปถัมภ์ของนักการเมืองจะไม่เหมือนกองทัพไทยไม่เหมือนกองทัพพม่านะครับหรือไม่เหมือนกองทัพอีกหลายประเทศของอาเซียนมันถูกควบคุมโดยตระกูลฮุนเป็นหลักฮุนมาเนตได้ขึ้นแท่นมาเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพบกขึ้นมาได้ยังไงในระยะเวลาอันรวดเร็วก็เพราะว่าพ่อเขาหนุนนำขึ้นมานะครับแต่อีกตระกูลหนึ่งที่สำคัญที่กลุ่มกองทัพกัมพูชาคือตระกูลเตียของท่านเตียบันและรองมาตอกลาโหมเตียเสยหาใช่ไหมครับแต่หลักๆเนี่ยตระกูลฮุนยังมีอำนาจมากใช่ไหมครับดังนั้นก็ BHQ ก็เลยเป็นภาพสะท้อนหนึ่งของการเป็นกองทัพถูกทำให้เป็นสมบัติอุปถัมภ์ของตระกูลทางการเมืองนะครับนี่คือลักษณะพิเศษของการเมืองกัมพูชามีทหารประมาณกี่นายอาจารย์พอทราบบ้างก็ว่าหลายพันบ้างก็ว่าเป็นเฉียดหมื่นนั่นนะครับและนี่คือ BHQ ซึ่งเวลาเขามาส่งมาปฏิบัติการที่ชายแดนไทยมันก็ทำให้เกิดคำถามในเรื่องเอกภาพในกองทัพสืบเนื่องจากว่าทหารที่ใส่รองเท้าแตะ
ใช่ไหมครับส่วนหนึ่งเป็นเครือข่ายของเขมรแดงเก่า ส่วนหนึ่งเป็นกองทหารบ้านอะไรอย่างเงี้ย ครับ คาดว่าเสียชีวิตเยอะจากการปะทะกับทหารไทย ในครั้งนี้ ในครั้งนี้ส่วน BHQ เนี่ยถูกส่งมาจากพนมเปญและกันดารใช่ไหมครับเข้ามาในพื้นที่ แต่เขาไม่ใช่ทหารจริงๆนะครับเขาเป็นลักษณะกองกำลังเหมือนกับตำรวจคอมมานโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับลบในเมืองเก่งปราบปรามการอารักขาผู้นำอะไรต่างๆจรยุทธ์ในเมืองแต่พอเป็นลบในเทือกเขาพนมดงรักสกิลมันก็จะถูกจำกัดอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับแต่เอาเป็นว่าทหารรองเท้าแตะเสียชีวิตไปจำนวนมากว่ากันว่าทหารพวกนั้นก็ไม่ใช่กลุ่มที่มีความใกล้ชิดกับพลังอำนาจของฮุนเซนเมื่อเทียบกับ BHQ บางคนก็บอกว่าก็นะครับยืมมือของประเทศไทยในการขจัดทหารบางขั้ว นะครับที่ไม่ได้แนบแน่นกับทางฮุนเซนหรือศูนย์อำนาจที่กันดารอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับ อย่างนั้นเลย คุณทิน เขา ต้องเรียนอย่างนี้ว่า คุณทินคงไม่ต้องให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่าที่ผมเขียนก็คือปอยเป็ดอันหนึ่งถูกไหมแต่ว่า เขียนปล่อย กันดารเนี่ยนะครับ ชัดเจนตรงนี้ กันดารนี่ไม่กล้าพูด เพราะอะไรฮะ แต่บังเอิญว่าอาจารย์อาจารย์นุยภาคพูดแล้ว เนี่ยอาจารย์เจตเขียน ครับ เมื่อกี้นี้ คือกันดารเนี่ยที่อาจารย์นุยภาคพูดเนี่ยใช่หมดเลยนะครับ ที่บอกว่าไม่กล้าพูดก็คือว่า สมมุติว่าเราคิดจะทำจริงนะทหารเรากำลังคิดอยู่เนี่ยนะ สมมติ นะพอเราพูดตรงนี้ปุ๊บคือเราเชื่อว่าคุณเตรียมการอยู่แล้วล่ะถูกไหมไม่เป็นไร แต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีแหล่งที่2ที่3หรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามเนี่ยพออาจารย์นุยภาพพูดเนี่ยนะครับ ผมว่าถล่มกันดารถ้าจำเป็นก็ยังไงก็ต้องทำแต่แหล่งที่2ที่3อาจจะต้องหาให้เจอด้วยอันนี้เนี่ยเปิดเผยไม่ได้นะครับกันดารเนี่ยพูดได้เพราะว่ากันดารเนี่ยอย่างที่อาจารย์นุยภาพบอก สนามบิน มันพอเป็นที่รู้กันอยู่แต่อีก2-3 แห่งเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้กัน แต่มีอยู่แน่ที่ฮุนเซนเนี่ยนะครับเตรียมในการที่จะโยกย้ายออกไป เพราะฉะนั้นสมมุตินะว่าเราถล่มกันดารไม่เป็นไรปอยเป็ดเนี่ยอาจจะต้องถล่มด้วยลักษณะทางเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีการอื่น เพราะว่าปอยเป็ดมีพลเรือนเยอะราษฎรมากนะอาจจะต้องกดดันด้วยวิธีอื่น แล้วต้องเลือกพื้นที่ที่จะยิงถ้าจำเป็นนะมันมีพื้นที่ที่จะยิงได้อยู่นะผมเชื่อว่าทหารรู้แต่ไม่ใช่ปูพรมได้นะปอยเป็ดแต่กันดารเนี่ยโดยทั่วไปผมว่าคนที่อยู่ณที่นั้นนะต่อให้เป็นพลเรือนก็เป็นพลเรือนที่มีนัยยะในเรื่องของการอารักขาหรือการเป็นรักษาความปลอดภัยจะไม่มีพลเรือนประเภททั่วไปแบบทำมาหากินหาเช้ากินค่ำแบบที่ปอยเป็ดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์และถ้าเราไม่นับสนามบินเราไม่นับพื้นที่บางส่วนเนี่ยนะที่อาจารย์ดุลยภาคพูดเนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่เล็งไปได้แต่จะทำหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่อาจารย์ดุลยภาคพูดแบบนี้ก็ดีก็ข่มขู่ไป นะครับแต่ตอนแรกที่ผมไม่กล้าพูดเนี่ยก็คือว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าผมก็ไม่มีความรู้มากพอนะครับแต่ผมก็ได้ยินมาแต่พออาจารย์ดุลยภาคอธิบายแบบนี้ผมคิดว่าแปลว่าทหารของกัมพูชาก็รู้ทหารไทยก็ทราบดังนั้นถ้าจะเกิดเรื่องเกิดราวจุดนี้ก็เป็นจุดที่สามารถที่จะดำเนินการได้ถามอาจารย์ทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์สแกมเมอร์คาสิโนที่เขาอยากจะให้เราเปิดด่านอยู่นั่นแหละเพราะว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักถูกต้องไหมครับแต่เราก็ยังยืนยันที่จะปิดอย่างนี้ต่อไปก่อนนะตอนนี้นะครับแต่สแกมเมอร์พวกแก๊งคอร์เซนเตอร์มันก็ยังไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาระบาดแล้วก็มีการโทรเข้ามาตอนนี้เริ่มมีแล้วนะครับส่วนตัวผมโดนอีก 2-3 ครั้งแล้วนะฮะมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดสักทีเดียวเลยหรือเปล่าในการที่จะปิดด่านคุณทินผมพูดในส่วนของประเทศไทยนิดเดียวนะครับส่วนของกัมพูชาเดี๋ยวฟังจากท่านอาจารย์ดุลยภาคของประเทศไทยเนี่ยคุณทินว่าถ้าเกิดคนพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยนะยกหูมาคุยกับคุณทินจับได้ทันทีเลยไหมแน่นอนแปลว่ามันต้องมีคนในประเทศไทยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของประเทศไทยนะคุณต้องสนที่กำลังกันจะเป็นตำรวจนะจะเป็นดิจิทัลจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่ในเรื่องนี้จัดการกับไทยดำจีนดำนะเขมรดำอะไรก็แล้วแต่ไม่เทานะดำเลยนะไม่รู้ว่าหรือจะเอาแบบเทาก็ได้ก็ว่าอะไรแล้วแต่ดำมาดีแต่คุณต้องจัดการที่อยู่ในประเทศไทยให้ได้ไม่ใช่ข้ามไปจัดการที่กัมพูชาคุณหน้าที่คุณอยู่ตรงนี้ส่วนกัมพูชาเนี่ยมันมีเส้นสนกลในแบบไหนเชื่อมโยงกันอย่างไรเดี๋ยวท่านอาจารย์ดุลยภาคท่านอาจารย์ดุลยภาคมีนะโยนท่านอาจารย์ดุลยภาคเลยบอกเดี๋ยวก่อนปรึกษาก่อนเดี๋ยวปรึกษาก่อนไม่ท่านรู้ผมรู้ว่าท่านรู้ก่อนโยนให้ผมอาจารย์เจตแต่เห็นด้วยในประเด็นนี้นะคือมันต้องมีคนไทยอ่ะไม่งั้นมันจะ
ได้ยังไงใช่ไหมอาจารย์ เห็นด้วยกับอาจารย์เจตเลยครับ อาจารย์เดี๋ยวว่าจะเพิ่มเติมนะฮะในเรื่องของ call center scammer ตอนนี้ที่มันก็เหมือนจะกลับมานะแล้วเห็นก็บอกว่าแทนที่จะไปทางชายแดนอ่ะคนไทยก็คือบินนั่งเครื่องบินเข้าไปเลยในประเทศเขาเลย แล้วค่อยนั่งรถมาที่ชายแดนมันมีข้อมูลยังไงบ้างฮะ คือผมว่าพวกเนี้ยเขาก็มีความช่ำชองเชี่ยวกรำในกลยุทธ์การปรับตัว คือผมเทียบสแกมเมอร์ในชเวโกโกเคเคพาร์คที่ฝั่งพม่าก่อนเวลาเราตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ช็อตนะแต่ว่าพอวันเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยเขาปรับตัวได้นะครับเขาก็มีกระบวนการแยกเซลล์เช่นว่าเฮ้ยตึกใหญ่ๆอยู่กันเยอะๆเนี่ยแล้วมันวัดมาตรไฟฟ้าได้ชัดเจนเนี่ยเขาก็แปลงสภาพไปอยู่เรือนอยู่บ้านขนาดเล็กแล้วก็กระจายตัวอะไรทำนองเนี้ยนะครับหรือว่าหลบเข้าไปในพื้นที่ตอนไหนมากขึ้นนี่พอกลับมาทางฝั่งกัมพูชาใช่ไหมครับเรื่องของ call center scammer เนี่ยเราปิดด่านแต่ว่าต้องถามทางรัฐบาลว่าเฮ้ยไอเรื่องของตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตตัดอะไรต่างๆเนี่ยจริงจังแค่ไหน เขาบอกเขาตัดนะ เขาตัดใช่ไหมครับจริงจัง ก็ต้องไปเช็คว่าจริงจังแค่ไหนแล้วปิดด่านเนี่ยจริงไหมหรือยังมีกระบวนการลอดลัดข้ามแดนโดยกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆอยู่ซึ่งมันหล่อเลี้ยงคนกัมพูชาบางกลุ่มได้ประมาณหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็แก๊ง call center เมื่อวันเวลามันผ่านไปเราปิดแต่เราไม่ได้ตัดอะไรจริงจังหรือปิดไม่จริงเต็มที่อ่ะเขาก็ฟื้นตัวเขาก็ปรับกลยุทธ์ได้ใช่ไหมครับผมถึงบอกว่านี่คือเส้นเลือดที่สำคัญของเศรษฐกิจกัมพูชาที่อิงอยู่กับชนชั้นนำที่พนมเปญใช่ไหมครับดังนั้นการที่ถ้ามันมีการปะทะทางทหารอีกรอบหนึ่งแล้วถ้ามันถึงขั้นที่เราจะต้องเคลื่อนกำลังออกนอกดินแดนเนี่ยหรืออย่างน้อยเนี่ยเคลื่อนในระยะที่ไม่ห่างจากเส้นเขตแดนเรามากนักเนี่ยพื้นที่ปอยเปตเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจเขาถึงรู้นะครับเขาถึงรู้ทหารกัมพูชาถึงรู้ถึงไม่พยายามยั่วยุด้วยกำลังทหารขนาดใหญ่กับทางทหารไทยเพราะว่ามันจะพลาดพลั้งได้ง่ายเนื่องจากเรามีกองพลรถถังอยู่ที่ปราจีนบุรีใช่ไหมครับแล้วตรงนั้นเนี่ยจากลุ่มแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำปราจีนเข้ามาที่ทุ่งลาดพัตบองมันเป็นทุ่งลาดเปิดโล่งไม่มีภูเขากั้นกองพลรถถังยานเกาะล้อยางมันเคลื่อนไปถึงทุ่งลาดพัตบองได้ในระยะเวลารวดเร็วแล้วก็กองทัพกัมพูชาที่อยู่ฝั่งนู้นเมื่อเทียบกับกองทัพภาคที่1ศักดิ์สงครามต่างกันมากดังนั้นเป้าจริงๆของเขาเนี่ยจึงไปอยู่ที่ภูมิภาคทหารที่ 4 ติดกับกองทัพภาคที่ 2 ตรงเทือกเขาพนมดงรักในการเตรียมชิงคืนปราสาทตาเมืองทมบ้างช่องอานมาบ้างแต่ว่าเป้าตรงนี้ตรงสระแก้วบันเตียเมียนเจยเขาใช้ยุทธศาสตร์3ขาคือไม่ได้เอากำลังพลหลักเข้าไปลงแต่ใช้3แนวร่วมเข้ามานะครับ1ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยกำนันใช่ไหมครับฝ่ายปกครองแล้วก็เครือข่ายพรรคประชาชนของกัมพูชาของทางฮุนเซนขาที่2คือทหารประจำการกับทหารบ้านขาที่3คือพระสงฆ์สื่อประชาชน แนวร่วม3ขาฟังคำสั่งจากพนมเปญทอดลงมาถึงระดับคอมมูนนะครับดังนั้นไอ้เคสหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเราเจอแนวร่วม3ขาแต่เราไม่ได้เจอกำลังลบแบบเต็มชัดๆใช่ไหมครับเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเปิดศึกกับไทยด้านนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะเสียเปรียบงานเข้าเขานะครับเขาก็เลยใช้วิธีก่อกวนยันตรงนี้แต่เป้าจริงๆทางทหารเนี่ยยังอยู่ที่อีสานใต้ในบ้านเราอาจารย์พูดถึงบ้านหนองจานนิดนึงฮะก็คือตอนนี้เราลุกคืบเพื่อที่ได้พื้นที่คืนมาในระดับหนึ่งเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมฮะตรงเส้น40เท่าไหร่นะ42 43ครับตรงนั้นถูกต้องไหมฮะครับสุดท้ายนี่คือเราก็ต้องให้เขาออกให้หมดอาจารย์มองว่าเขาจะสร้างสถานการณ์อะไรอีกหรือเปล่าโอ้ผมว่าเขาก็ไม่ยอมครับเขาก็จะดื้อไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ทำสงครามจิตวิทยาสงครามกองโจรใส่ร้ายประเทศไทยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเฮ้ยเราต้องชัดเจนว่าไอ้ตรงพื้นที่หลักเขตแดนที่มันลากเขตแดนเป็นเส้นตรงเนี่ยหลัก42 43เนี่ยคือถ้ามันตกลงกันไม่ลงตัวไปว่าใน JBC กลไกทวิภาคีก็ได้แต่บริเวณหนองจานหนองยาแก้วที่มันเป็นที่เกิดเหตุณวันนี้ที่มีรั้วลวดหนามเข้าไปวางเอาแผนที่เราหรือแผนที่ของเขาเนี่ยมาทาบยังไงมันก็อยู่ในเขตเราดังนั้นผมว่าเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอาญาบังคับใช้กฎอัยการศึกหรือกฎหมายอื่นๆประกอบกันไปผมยังไม่เห็นด้วยเลยนะครับที่ว่าฝ่ายเราจะเอาตรงนี้ไปต่อรองกัมพูชานะครับว่าเดี๋ยวถ้าไม่ออกเนี่ยเราจะไม่คุยในวง RBC อะไรอย่างเงี้ยมันคนละประเด็นเหรอผมว่ามันคนละประเด็นเห็นด้วยกับคุณทินเพราะว่านี่คือแผ่นดินเราต้องจัดการฝ่ายเดียวเป็นเอกภาคีนิยมไม่ใช่ทวิภาคีแล้วอธิปไตยมันเอาไปต่อรองแบบนี้ไม่ได้หน่อมแนมอันนี้คือหน่อมแนมท่านอาจารย์เสริมเลยครับอันนี้คือหน่อมแนมอันนี้สายซอฟอาจารย์ดูภาพสายซอฟอันนี้สายซอฟอันนี้มาสายฮาร์ดคอร์อันนี้คือใช้คำว่าหน่อมแนมเลยคืออย่างนี้
คุณทิน ฮะ ที่อาจารย์ดุลยภาพพยายามอธิบายเนี่ยนะครับ และที่ผมบอกว่าเรากำหนดเจตจำนง แล้วก็ดำเนินการเป็นยุทธศาสตร์ ครับ นะครับ เรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเรา อย่างเช่นหนองจานนะครับ ถ้าเราต้องดำเนินการก็ต้องดำเนินการ ไม่มีเรื่องอะไรมาต่อรองครับ คุณทินนึกออกไหมว่า เวลาดูหนังนะ อืม บทหนึ่งในหนังจะเกิดขึ้นประจำเลยเวลามีการก่อวินาศภัย คือ ก่อวินาศกรรม คือ we do not negotiate with terrorists อ่า เอาไหม โอเค เราไม่เจรจากับผู้ก่อการร้าย อ่า ในกรณีนี้อาจารย์ดุลยภาพก็พูดชัดอยู่แล้วอันธพาลกัมพูชาเป็นอันธพาลถูกไหมกลไกทั้งหลายที่อาจารย์อธิบายเป็นกลไกที่3ไอ้นี่เนี่ยในทางกฎหมายระหว่างประเทศ และในทางยุทธการทางการทหารถือว่าเป็นเรื่องที่เลวร้าย เขาไม่ทำกัน เอาพระเอาเด็ก ใช้พระสงฆ์องค์เจ้าใช้พลเรือนเอาเป็นว่าใช้พลเรือนทุกรูปแบบ แต่เขาก็ทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำประการแรกเราก็ดันเขากลับไปถูกไหมไอ้ที่จะคุยเรื่องกรอบไหนเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่คุยอะไรสักกรอบละอย่างที่ผมบอกไง โอเค นี่คือขยับนู้นแล้วหลาย ๆ คนที่เป็นฝ่ายความมั่นคงนะเขาบอกอย่างนี้ว่า ถ้าจะรบให้สุด เพราะฉะนั้นต้องอย่างนี้ถ้าจะต่อรองนะ หรือถ้าจะยื่นคำขาด พวกคุณกลับไป แล้วในเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการต่อกันนะ ไม่คุยเลิก MOU 43 MOU 44 นี่คือการรุกคืบนะ 3. อย่ามีกับระเบิดขึ้นอีกแม้แต่กับเดียวนะ แล้วอย่ามีการยิงเข้ามาอีกแม้แต่ครั้งเดียวนะ สงคราม หรือการต่อสู้กันจะไม่ยุติจนกระทั่งสุด อาจารย์เจตมาสายเดี๋ยวก็จะมีบอกว่าเฮ้ยโอ้โหเนี่ยอาจารย์เจตนิยมความรุนแรงนิยมไป ไม่ผมไม่ได้ ใช้การ ความรุนแรง สู้รบอะไรอย่างงี้ แต่ นะ ว่า อาจารย์ คุณทินต้องคิดอย่าง หมาย นี้ ถึงว่าผมพูดแทน ครับ คนอื่นที่ ครับ เขาอาจจะมองตรงข้ามบอกเฮ้ยโหนี่แสดงว่ากระหายสงครามกระหายอยากรบเหรอ ไม่ได้กระหายสงคราม แต่ว่าคือผมไม่อยากจะพูดไปถึงขั้นว่าฆ่าเพื่อระงับการฆ่านะ แต่บางทีเนี่ยคุณทิน ถ้ามันรกเรื้ออยู่อย่างนี้ ไม่ใช่แต่แค่เพียงพี่น้องชาวไทยนะครับ คนเขมรทั้งหลายก็อยู่ไม่สุข เราไม่รู้นะคนที่เข้าร่วมในยุทธการทางการทหารของทางกัมพูชาคือเขมรจำนวนหนึ่ง มันคือคนเขมรทั้งแผ่นดินกัมพูชาหรือไม่ ครับ เขาอาจจะมีคนระส่ำระสายอยู่ อาจจะมีคนที่ไม่ได้อยู่ดีกินดีอีก หลังจากที่เขาเคยอยู่ดีกินดีมา เพราะเหตุว่ามันสู้รบกันอยู่ไม่หยุดหย่อนถูกไหมการรบสุดการสู้กันจนจบไปที่ฝั่งหนึ่งฝั่งใด อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายก็ได้ มันเหมือนกับคนต่อยมวยกันนะคุณทิม ก็จริง ถ้ามีใครสักคนถูกต่อยจนหมอบกระแตลงไปเนี่ยนะ หรือทั้งคู่ต่อยกันจนทั้งต่อยไม่ไหว มันเคยเกิดเหตุแบบนี้นะอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกา ตอนสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายเหนือฝ่ายใต้อะเขาฆ่ากันตายจนกระทั่งฆ่ากันไม่ไหวอีกแล้ว เขาจึงลุกขึ้นมาบอกว่าพอเลิกฆ่ากันเถอะ เราหันกลับมาคุยกันดีๆ คนจำนวนมากก็ไม่ได้ตายนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าจะรบอย่างเดียวนะ เราบอกแล้วพวกคุณกลับบ้าน ไอสิ่งที่มันเคยคุยกันได้ไม่คุยแล้ว MOU 43 44เลิก แต่อย่าให้มีกับระเบิดขึ้นมาอีกแม้แต่กับเดียวหรือยิงมาอีกนะ รบจนสุดแน่นอน เตือนแล้วนะ ก็คือให้รู้ว่าเราเอาจริงอ่ะ เอาจริงอะ ไม่ใช่หน่อมแนมเหมือนที่ผ่านมาอย่างนี้ในมุมของอาจารย์เจต ใช่ ก็คือไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็มาวางกับระเบิดเดี๋ยวก็รอบวางกับระเบิดเดี๋ยวก็ยิงเข้ามาเดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็สร้างเฟกนิวเดี๋ยวก็โอ้เราโดนอยู่ตลอดตั้งรับอยู่นั่นน่ะตั้งรับอยู่นั่นน่ะ แล้วนานาระยะประเทศเนี่ยนะครับจะว่าอะไรเราก็ไม่ได้อย่าลืมว่า reprisal คือการตอบโต้ต่อการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์เราสามารถทำได้นะ ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำในระดับที่น้อยที่สุด ครับ แต่ถ้าหากว่าถึงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องอธิบาย ก็บอกกับชนชาวโลกไปสิว่าทั้งหมดเนี่ยฉันเริ่มแล้วนะกฎหมายภายในประเทศฉันก็ดันพวกเธอกลับ กฎหมายระหว่างประเทศทวิภาคี ก็คือว่าเราคุยกันไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเธอเป็นปฏิปักษ์กับฉัน สุดท้ายคือผู้ภาษาหยาบคายมึงอย่ายิงกูมาอีกแม้ทีเดียวนะระเบิดมึงอย่าระเบิดนะเว้ยกูเอาจริง แล้วไปถามอเมริกาถามจีนถามประเทศไหนก็ได้สิว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศข้อไหนหรือ แล้วถ้าประเทศเราทำแบบเนี้ยมันทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเด็กเลวอย่างไร มันจะอยู่กันบนแผนที่โลกนี้ไม่ได้เพราะอะไร มันจะอยู่กันบนผืนโลกนี้ไม่ได้เพราะเหตุไหน ผมนึกภาพตามนะว่าถ้าสมมุติเกิดมหาอำนาจแล้วมันมีประเทศข้างๆมหาอำนาจแล้วเขาทำแบบที่กัมพูชาทำให้ประเทศมหาอำนาจ เกาหลีเหนือยิงจีนสิ โอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยนะไอ้ประเทศที่เป็นบูลลี่ไปพยายามที่จะไปลุกลามประเทศมหาอำนาจมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ผมถามง่ายๆอย่างเงี้ยคุณทีม ผมว่าคงแบบ ถูกไหม
สัปดาห์แรกเรียบร้อย เกาหลีเหนือยิงจีน โอ้โห เม็กซิโกยิงอเมริกาลองดูดิ งานเข้าละ ไม่ราบพินาศเป็นหน้ากรองให้มันรู้ไป ผมไม่เชื่อเลยว่าพลเรือนอะไรเขาจะสนด้วย ก็ใช่ผมถึงถามกลับไงว่าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวกันน่ะกับมหาอำนาจหรือประเทศอื่นก็ได้ แล้วก็มีประเทศข้างๆเขาอ่ะแล้วมันลุกลามแบบที่กัมพูชาลุกลามเราอยู่ทุกวันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเพราะอะไรเหรอเพราะเรามีมาตรฐานว่ามหาอำนาจอยากทำอะไรก็ทำได้เหรอ เราใช้อำนาจอะไรแม้กระทั่งนิดเดียวก็ไม่ได้หรือ ไม่เอาหน้า เราไม่พูดตรงนี้ อาจารย์ผมเป็นห่วงอาจารย์ อาจารย์ครับ ขอบคุณครับ ผมนึกถึงอาจารย์ดีภาพครับ วันนี้คุยกันมานานนะฮะคุณผู้ชมขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินนะฮะยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮาในสังคมเกาหลีใต้คุณผู้ชมมีการแชร์ภาพพาสปอร์ตไทยที่ถูกทิ้งในถังขยะกัมพูชาอย่าเพิ่งเปิดนะทีมงานผมขออนุญาตตรงนี้นิดนึงครับนี่ฮะอาจารย์ครับขออนุญาตฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับ ขอบคุณ ขาย ค ข รั อบ งก่อนแป๊บหนึ่งฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับทำไมอยากจะแชร์ข่าวนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังอยากจะฟังอาจารย์ทั้งสองท่านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพาสปอร์ตไทยที่ถูกทิ้งในถังขยะกัมพูชาประกอบกับทางสื่อหลักของเกาหลีใต้ได้มีการตีแผ่ข่าวใหญ่ว่ากัมพูชากำลังเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรที่มุ่งเป้าไปอย่างชาวเกาหลีอันเนี้ยสำคัญฮะเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงหาพวกยังไงถูกต้องไหมถึงแม้เรามีความชอบธรรมอยู่แล้วนะครับแต่บางทีเราก็ต้องมีพวกนี่คือภาพที่เห็นอยู่ฮะคุณผู้ชมพาสปอร์ตในถังขยะของกัมพูชามีพาสปอร์ตไทยเยอะแยะมากมายและนอกจากนี้นะครับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาวัย 22 ปีที่ถูกพบเสียชีวิตปริศนาในกัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอันนี้ฮะอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่าประเทศไทยสามารถร่วมมือกับเกาหลีใต้นำเรื่องนี้มาใช้เป็นอาวุธต่อสู้กับกัมพูชาได้หรือไม่คุณผู้ชมก่อนที่จะฟังอาจารย์ทั้งสองท่านคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับอันนี้คุณต้องมีจริงๆฮะSeagull Electric ผมบอกเลยมันตอบโจทย์ชีวิตคุณจริงๆเลยฮะตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าคุณผู้ชมครับแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรเลยนะฮะอันนี้คือระบบดิจิทัลครับเป็นระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิได้และเวลาได้อย่างแม่นยำจริงๆทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาเนี่ยมื้ออาหารธรรมดาเนี่ยเป็นมื้อพิเศษได้ทันทีเลยฮะ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับสำหรับใครที่โสดหรืออาจจะแต่งงานนะหรืออยู่กับแฟน2 คนอาจจะมีลูกน้อยคนนึงนะอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากอบอุ่น Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับส่วนท่านใดนะฮะอาจารย์เจตผมไม่แน่ใจต้องใช้หรือเปล่าเพราะว่าแหมบางทีแบบอารมณ์มาเวลาอธิบายนะฮะอาจจะมีกรดเยอะนะ กรดไหลย้อนครับต้องวันเกิดคุณผู้ชมครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยครับเนื่องจากกรดไหลย้อนครับวันเกิดฮะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดฮะยาสามัญประจำบ้านยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยครับขอบคุณมากๆนะครับต่อกันที่เบรกครับบางทีผมเบรกอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้พระเบรกมาช่วยเบรกด้วยนะฮะเบรกในรายการ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2นะสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ครับเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่าZero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกเลยนะครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางของคุณอยู่ในคอนโทรลของคุณอย่างแท้จริงจัดจำหน่ายแล้ววันนี้นะฮะที่ร้านอะไหล่นะร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะฮะและ Compact Premium Service Center ครับ Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับต่อกันนิดนึงฮะก่อนที่จะไปฟังทั้งสองท่านฮะ BrainTech Tri Screen ครับอันนี้คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C นะฮะก็พร้อมใช้งานแล้วน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook
Facebook นะฮะ Tero Digital อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI ตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะฮะ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทครับ Let's Play AI สำหรับ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณนะฮะที่บอกว่าขายเก่งนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ ผมขายเก่งไม่มีประโยชน์ ถ้าท่านไม่ซื้อเก่งเพราะฉะนั้นท่านต้องซื้อเก่งด้วย ไหนๆคุณบอกผมขายเก่งแล้ว รบกวนช่วยซื้อเก่งด้วยนะครับ ตอนนี้ทาง YouTube ของเรากดซื้อของได้แล้วนะฮะที่ชมรายการของเราตอนนี้นะครับ หรือคุณจะไปที่ Shopee ก็ได้ตอนนี้นะฮะไปกดคำว่า CHOL ชนฮะ CHOL ชนครีมทามือฮะเพราะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยครับผมบอกแล้วมาปกป้องฟื้นฟูสภาพผิวนะครับมือพังซ่อมได้ครับชนอโรมาติกแฮนด์ครีมนี่ฮะหลอดสีดำแบบนี้ราคาขายปลีกที่390 บาทแต่ใน Shopee ตอนนี้มีโปรต่างๆนะครับเข้าไปกดโค้ดด้วยนะฮะคุณต้องซื้อฮะผมขายจริงๆขายในห้าง Central World Icon สยาม M Quartier King Power นะฮะจริงๆขายมาหลายปีแล้วครับลูกค้าเราส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติแต่ผมอยากให้คนไทยได้ใช้ของดีครับเชื่อผมครับลองไปดูครับเปิดใจกันหน่อยมือพังซ่อมได้ครับไฮยาลูรอนิกนะฮะพิโอนี่เอ็กซ์แทรคต่างๆเต็มเพียบพร้อมธรรมชาติครับไม่มีน้ำหอมครับไม่มีน้ำหอมฮะของธรรมชาติทั้งนั้นชนอโรมาติกฮะชนแฮนด์ครีมเข้าไปที่ Shopee ตอนนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับถ้าผมขายเก่งคุณต้องซื้อเก่งด้วยฮะคุณทินคุณบอกว่ามือพังซ่อมได้เนี่ยพวกนักมวยเนี่ยเขาใช้ได้ไหมได้ครับได้ครับ นี่ผมช่วยคุณขายนะเนี่ย ขอบคุณมากจ้ะหมายถึงว่ามือแห้งนะถ้ามือหักอะไรที่แต่การต่อยไม่ได้เอาเวลาที่เขาต่อยกระสอบทรายหรือว่าเวลาใส่นวมใส่อะไรมันอาจจะมีรอยมีอะไรถูกไหมมือหยาบมือกร้านใช่ไหมถือเชือกกระโดดมากถูกไหมอันนี้แม่บงแม่บ้านเวลาซักผ้านะหรืออาจารย์ดูในผ้านี่ซักผ้าไหมฮะหรือไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรกร้านใช่ไหมแบบแห้งกร้านแห้งกร้านนะครับ ลองดูรอยลองดูนะครับคุณผู้ชมเอาละกลับมาที่เราเอาไปใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองคุณน้องไม่ต้องถือป้ายแล้วผมเห็นแล้วสงสารเอางี้ฮะกลับมาที่เรื่องของเกาหลีใต้นะครับที่เขาบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์ล่าสุดใช่ไหมนักศึกษาอายุ22 ปีที่ถูกพบเสียชีวิตปริศนานะครับคราวนี้คำถามก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทยสามารถที่ร่วมมือกับเกาหลีใต้เพื่อที่จะต่อสู้กับกัมพูชาได้ไหมอาจารย์เจตก่อนฮะเดี๋ยวไปให้อาจารย์ดูในภาพผมคิดง่ายๆอย่างนี้ครับคุณทินว่าต่างคนต่างก็ทำในส่วนของตัวนะครับมีอะไรที่มันกระทบถึงประชาชนของประเทศแต่ละประเทศผมคิดว่าประเทศนั้นก็ต้องทำเต็มที่อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาละบรรดาสิ่งที่มันมาจากกัมพูชามากระทบต่อเราจะเป็นสแกมเมอร์จะเป็น call center จะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะเราต้องจัดการให้ได้แล้วต้องอธิบายต่อชนชาวโลกว่ามันมาจากไหนเราทำอย่างไรบ้างและทั้งหมดเนี่ยมันกระทบต่อความสัมพันธ์หลักของทั้งสองประเทศในลักษณะใดจะต้องให้ทางกัมพูชาแก้ไขปัญหาในรูปแบบไหนนึกออกไหมคุณอนุทินจริงๆก็พูดนะว่าไอ้เรื่องพวกนี้ต้องหายไปถูกไหมเรื่องที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันต้องยุติสิไอ้แบบนี้ทั้งหมดเนี่ยอาวุธหนักอาวุธเบาต้องกลับไปต้องไม่มายุ่งกับเราถ้าแบบนี้เนี่ยค่อยมีการพูดคุยกันได้ผมว่าเกาหลีนะครับไม่ว่าเกาหลีใต้เกาหลีเหนืออะไรเขาก็ต้องทำส่วนของเขาจีนอเมริกายุโรปใครก็ตามที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจากประเทศไหนสมมุติวันนี้เราพูดกันเรื่องกัมพูชาแต่ละคนก็พูดพอเราเข้าไปถึงเวทีระหว่างประเทศนึกออกไหมครับว่ามันจะสอดประสานเสียงกันพอไทยบอกว่ากัมพูชาทำเช่นนี้เกาหลีใต้บอกว่ากัมพูชาทำเช่นนั้นอเมริกาใครต่อใครก็พูดมันก็จะกลายเป็นว่ามันเกิดภาวะสามัคคีโดยที่ไม่ต้องจับมือกันรุมกินโต๊ะมันเป็นไปโดยธรรมชาติถูกไหมครับจริงครับก่อนที่จะฟังมุมมองของอาจารย์ดุริยภาสผมพูดเพิ่มเติมนิดนึงครับกับข้อมูลนี้นะครับเขาบอกว่าสื่อเกาหลีใต้รายงานว่านักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย22 ปีถูกพบเสียชีวิตในประเทศกัมพูชาหลังเดินทางไปกัมพูชาในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเพียงแค่2 สัปดาห์นะครับโดยมีรายงานว่าถูกลักพาตัวไปและมีการทรมานโดยกลุ่มอาชญากรรมก็คืออาชญากรท้องถิ่นนี่แหละครับโดยพบร่างของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้รายดังกล่าวนะฮะใกล้กับภูเขาโบเกอร์ไนใช่ไหมโบเกอร์ในจังหวัดกัมปงซึ่งเป็นที่ถูกกักขังไว้สถานทูตกัมพูชาและหน่วยงานท้องถิ่นได้ยืนยันว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นอันเป็นผลจากการถูกทรมานและความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสล่าสุดนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาทางประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้นะครับสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการตามมาตรการทางการทูตอย่างเต็มที่เต็มรูปแบบนะเพื่อปกป้องพลเมืองเกาหลีใต้จากอาชญากรรมในกัมพูชาหลังเกิดคดีต่อเนื่องทั้งการหลอกลวงโดยการชักจูงเรื่องของการทำงานจนไปถึงการกักขังแล้วก็ทำร้ายร่างกายชาวเกาหลีใต้จำนวนมากนะครับ
ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ได้ประกาศยกระดับคำเตือนการเดินทางไปยังกรุงพนมเปญจากระดับ 2 ควรระมัดระวังเป็นระดับพิเศษ พร้อมแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปกัมพูชาหากไม่จำเป็นอย่างยิ่งโหนี่เรื่องใหญ่นะเนี่ยนอกจากนี้ตำรวจเกาหลีใต้ยังมีแผนจะชันสูตรศพนะนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกลักพาตัวรายนี้นะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับอาชญากรรมที่คล้ายคลึงที่เกิดขึ้นกับชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาโอ้นี่เอาจริงประกาศจริงชัดเจนจริงอาจารย์ยุทธภาคครับ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับคือผมอยากจะบอกว่ากัมพูชาสาธยายภาพบนเวทีระหว่างประเทศว่าตัวเองเป็นเหยื่อเป็นผู้ที่น่าสงสารแต่ว่านักศึกษาเกาหลีใต้ที่เป็นข่าวเนี่ยเขาเป็นเหยื่อนะครับเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกมาเฟียถูกแก๊งอาชญากรรมของกัมพูชาเนี่ยทารุณกรรมใช่ครับมันเป็นเรื่องที่กัมพูชาก็จะต้องมารับผิดชอบนะเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่าเกาหลีใต้จะต้องยกระดับการกดดันของกิจกรรมทางการทูตแล้วก็ห้ามนะครับในเรื่องของการลงทุนหรือการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้เนี่ยไม่ให้มาที่กัมพูชาแล้วเขาเอาจริงนะเกาหลีใต้เขาเอาจริงเอาจังครับเขาเอาจริงเอาจังแล้วผมว่าเนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับประเทศไทยถ้าเราจะกระชากหน้ากากกัมพูชาในฐานะรัฐอาชญากรรมในคราบรัฐเหยื่อนะครับเพราะว่าเขาทำกับคนเกาหลีใต้ถึงขนาดนี้ยังไม่นับนะครับคนเกาหลีใต้ที่สูญหายหรือว่าอีกเป็นจำนวนมากนะครับจริงแล้วถ้าสืบสาวราวเรื่องว่าสัมพันธ์กับกลุ่มเครือข่ายในรัฐบาลพนมเปญหรือไม่นะครับพวกแก๊งมาเฟียอาชญากรเหล่านี้นะครับถ้ามันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยยิ่งยุ่งเลยเพราะว่าเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ก็มีรายงานในเวทีระหว่างประเทศอยู่เนืองๆอยู่ใช่ไหมครับว่ากิจกรรมที่ผิดกฎหมายเหล่านี้สัมพันธ์กับรายได้ของศูนย์อำนาจรัฐนะครับของรัฐบาลพนมเปญด้วยนะครับถ้าตรงนี้การปรากฏตัวของแก๊งเหล่านี้มันไปเชื่อมโยงกับทางฮุนเซนฮุนมาเนตได้อีกเนี่ยผมว่าแย่เลยนะครับแต่อยู่ที่ประเทศไทยว่าจะคว้าโอกาสทองแบบนี้หรือเปล่าส่วนหนึ่งเห็นด้วยกับอาจารย์เจก็เราก็ต่างคนต่างทำใช่ไหมครับเพื่อช่วยกันกระชากหน้ากากกัมพูชาแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็คิดเป็นกลยุทธ์เหมือนกันว่าเราอย่าลืมนะครับว่าตอนที่ BM21 ของทหารเขมรเนี่ยยิงใส่พลเรือนไทยผมจำได้ว่ามีนักข่าวเกาหลีใต้เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติของฝั่งกัมพูชาแล้วก็ช่วยยืนยันส่อเป็นในๆว่าประเทศไทยไม่ได้เริ่มสงครามก่อนประเทศไทยเนี่ยถูกกระทำจากกัมพูชาเราน่าจะถือโอกาสเนี่ยในการที่สื่อมวลชนไทยมากระชับความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนเกาหลีใต้รัฐบาลที่กรุงเทพกับรัฐบาลโซลนะครับมากระชับความสัมพันธ์กันในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติใช่ไหมครับถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยผลมันจะมหาศาลเลย1ประเทศไทยจะถูกยกระดับเป็นศูนย์กลางต่อสู้กับแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาแล้วความช่วยเหลือจากโซเนี่ยยังไงก็ต้องมาผ่านประเทศไทยเพื่อจะกดดันกัมพูชาแล้วพอโซถูกยกย่องจากทางกรุงเทพนะครับมากๆหรือว่าความสงสารที่ประเทศไทยเนี่ยเห็นอกเห็นใจคนเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อในกัมพูชาสปอตไลท์ของเกาหลีใต้เนี่ยจะเด่นในอินโดจีนเด่นในอาเซียนถึงตอนนั้นญี่ปุ่นอาจจะต้องขยับใช่ไหมครับเพราะว่าเกาหลีใต้จะโดดเด่นโดยปริยายญี่ปุ่นน่ะเป็นประธานภาคีอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดแท้ๆสนับสนุนเงินไม่รู้เท่าไหร่ให้ใช่ครับแต่ว่าทั้งที่ประเทศไทยถูกกระทำจากการวางยังไม่ค่อยออกโรงเลยนะยังไม่มีจดหมายประนามจากรัฐบาลโตเกียวมาถึงพนมเปญเลยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราไปกระเพื่อมให้มันมีตัวแสดงในเอเชียตะวันออกอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเข้ามาโดดเด่นในอาเซียนในพื้นที่ตรงนั้นน่ะซึ่งมันเป็นแหล่งลงทุนของญี่ปุ่นด้วยส่วนหนึ่งญี่ปุ่นจะอยู่เฉยๆเหรอครับน่าคิดญี่ปุ่นก็ต้องปรับดุลอำนาจตามและอาจจะต้องมาทำตามในสิ่งที่ไทยกับเกาหลีใต้อยากให้เห็นใช่ไหมครับก็คือว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะมาเด่นขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องมาร่วมปราบปรามกับสิ่งที่เป็นต้นต่อจากกัมพูชาด้วยอันนี้เป็นแนวคิดดีก่อนที่จะไปที่อาจารย์เจตผมเชื่ออาจารย์เจตมี น่าจะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับผมพูดภาษาเกาหลีไม่ได้นะครับยกเว้นอันยังอาเซโย แล้วก็เพราะฉะนั้นอยากจะสื่อสารไปที่สื่อของเกาหลีใต้จริงๆผมมีเพื่อนชาวเกาหลีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับก็สิ่งที่อาจารย์ดุลยภาคพูดก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับลองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ร่วมมือกันในมิติไหนนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้ากัมซันอามิดะล่วงหน้าด้วยนะครับก็สื่อไปให้ทางเกาหลีด้วยนะอาจารย์จะเสริมอะไรนิดนึงเนี่ยดีอย่างที่อาจารย์ดุลยภาคบอกนะครับสร้างเครือข่ายนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยงนะครับประสานการทำงานได้แต่ผมว่าหนึ่งในนัยยะที่อาจารย์ดุลยภาคพูดน่าสนใจมากคือภายใต้อนุสัญญาออตตาวาเนี่ยมันอาจจะมีนะว่าเอาไปใช้เพื่อเป็นการฝึกซ้อมเป็นอะไรก็ว่าไปนะพวกทุนเนี่ยแต่มันห้ามเด็ดขาด
การปลูกหรือว่าการวางทุน ครับ คนที่เป็นโต้โผหลักแล้วก็อาจจะบอกได้ว่าเป็นคนที่มีนัยสำคัญค่อนข้างสูงในอนุสัญญาออตตาวานะอาจารย์คือญี่ปุ่นเนี่ยจริงนะยังไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวยังไม่ได้มีการแสดงอะไรชัดๆเลยนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยอันเนี้ยสำคัญแล้วบรรดาประเทศอื่น ๆ ที่เป็นภาคีอนุสัญญาออตตาวาผมก็ยังไม่ได้ยินถนัดถนีเหมือนกันนะครับงั้นผมคิดว่าเครือข่ายเรื่องนี้ประเทศไทยก็อาจจะต้องถามความเห็นหรือว่าอาจจะต้องถามความคิดว่าพวกเธอเนี่ยว่ายังไงเหรอเธอเห็นเป็นอย่างไร เธอคิดว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นกับฉันเนี่ยเราในฐานะภาคีอนุสัญญาออตตาวาด้วยกันเนี่ยเอายังไงดีเพราะว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องนะที่อาจารย์ดุลยภาคพูดที่ยังไม่มีการสารสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายในการที่จะเคลื่อนไม่ใช่จะแค่กดดันกัมพูชานะครับแต่กดดันบรรดาประเทศทั้งหลายที่อาจารย์ดุลยภาคบอกว่าเขาถูกนิยามว่าเป็นอันธพาลถ้าเราไม่ช่วยกันขจัดอันธพาลโลกแล้วโลกจะอยู่สงบได้อย่างไรและสันติภาพมันจะเกิดขึ้นได้แค่ไหนถูกไหม น่าคิดครับ น่าคิดก็ฝากกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับรวมถึง Open Chat ของเรานะฮะเอา QR Code ขึ้นมานิดนึงฮะฝากนิดนึงครับอยากจะให้ทุกท่านพูดคุยกันเข้ามานิดนึงนิดเดียวเดี๋ยวทีมงานบอกพี่หนูเตรียมมาแล้วทำไมไม่ขึ้น QR Code ฮะไลน์ Open Chat นะฮะมาเป็นแฟนๆนะมาเป็นพื้นที่อบอุ่นเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะสแกน QR Code หน้าจอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับในวันหยุดแบบนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้โหวตของเราครับคุณผู้ชมครับเราถามว่าคุณคิดว่ารัฐบาลจะผลักดันกัมพูชาออกไปได้หรือไม่ทำได้ 42% ทำไม่ได้ 41% นะฮะใกล้เคียงกันมากไม่แน่ใจ 16% นะครับเพราะฉะนั้นครึ่งๆเลยนะที่คิดว่าคุณทินน่าเป็นห่วงนะทำไมฮะน่าเป็นห่วงมุมมองที่อย่างน้อยบรรดาคนที่เข้ามาตอบรายการคุณทินใช่สะท้อนบางอย่างนะสะท้อนต่อรัฐบาลนะไม่แน่ใจเนี่ยผมว่ามันก็ไปอยู่ที่ทำไม่ได้เนี่ยไปเยอะนะนั่นแปลว่าในส่วนทำไม่ได้เนี่ยเอาเข้าจริงๆเยอะมากนะหรือเอาแค่42กับ41ถ้าประชาชนของคุณมีความมั่นใจในตัวคุณ50-50เนี่ยผมว่ารัฐบาลลำบากนะถึงแม้จะเป็นแค่คนที่ดูรายการคุณทินก็ตามนะนี่คือ50-50นะคนที่บอกว่าคุณทำได้กับไม่ได้เนี่ยความมั่นใจของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าวิกฤตมากของบ้านเมืองเนี่ยแบบนี้แย่นะนี่คนโหวตเข้ามาตั้งแต่ดูรายการนะครับประมาณ 11,000 โหวตนะเกือบ 10,000 โหวตอาจารย์ดุลยภาคจะเสริมไหมฮะหรือไม่มีครับไม่มีครับชิวๆนะอาจารย์ชิวๆครับชิวๆรอดูกันต่อไปนะฮะอาจารย์เจตอาจารย์ดุลยภาคครับขอบมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขอทุกท่านมีความสุขนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับทั้งหมดนี้คือตรงไปเที่ยงลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ